วันนี้วันเริ่มต้นก็ขอแนะนำท่านพุทธบริษัทในการเจริญกรรมฐานการเจริญกรรมฐานจริงๆขอบรรดาญาโยมทุกคนอย่าทิ้งอานาปานสติกรรมฐานคำอานาปานสติหมายถึงลมหายใจเข้าออกการรู้ลมเข้ารู้ลมออกเป็นอุบายอย่างหนึ่งของพระเจ้าที่ระงับความฟุ้งซ่านของจิตที่เรียกว่าถ้าจิตของบุคคลใดมีโมหะจริตกับวิตกจริตท่านใช้อานาปานสติกรรมฐานเป็นประจำนั่นหมายความว่าถ้าจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปให้ใช้ลมให้เสร็จลมใจเข้าออกโดยไม่ต้องภาวนาอันนี้ก็ได้เพราะว่าตามธรรมดาจิตของคนเราทุกคนไม่พ้นความฟุ้งซ่านเพราะว่าการฟุ้งซ่านในประจำจิตใจมาตลอดเวลาการคิดมากเป็นคนเป็นธรรมดาของจิตเวลาที่เข้ามาเจริญกรรมฐานพระเจ้าแนะนำให้คิดเฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์คือทำลายสิ่งที่เป็นโทษที่เรียกว่าอกุศลแต่ก็จงอย่าลืมบรรดาญาโยมและบริษัทเป็นธรรมดาของจิตที่พบกับความฟุ้งซ่านมานานเราจะไปบังคับให้จิตอยู่เฉพาะอารมณ์ภาวนาและพิจารณานั้นเป็นปฏิยาต้องใช้วิธียืดหยุ่นตามคำแนะนำที่พระพุทธโฆษาจารย์พุทธนาวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าการฟุ้งซ่านของจิตเราจะหาวิธีระงับยับยั้งได้สองอย่างคือหนึ่งเวลาที่พิจารณาภาวนาไปถ้าจิตใจฟุ้งซ่านจริงๆบังคับไปอยู่ให้เลิกเลยพักไปก่อนถ้าฝืนบังคับอารมณ์จะไม่สบายจิตใจจะทุ่มจะเป็นโรคประสาทแล้วรายการที่สองถ้าจิตใจเริ่มฟุ้งซ่านในคิดนอกรูนอกทางเราไม่เลิกจริงจะปล่อยให้มันคิดคือหยุดภาวนาหยุดพิจารณาปล่อยคิดไปตามชอบใจถ้าจิตมีการกำลังเพลียมันเลิกขึ้นมาเองถ้าจิตเลิกคิดให้ไม่จับอานาปานสติก็รู้ใจเข้าออกไปตอนนี้จิตจะอยู่ดีนานอย่างน้อยจะทรงสมาธิได้ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงทั้งสองวิธีได้สมาทดลองแล้วคือวิธีหลังนี่ดีมากแต่ละทั้งนี้ต้องเป็นไปตามความพอใจของบุคคลแต่ละบุคคลอย่าลืมว่าถ้าฟุ้งซ่านมากเกินไปบังคับไม่อยู่อย่าคุณอย่าตั้งเวลาถ้าตั้งเวลาว่าเราทำครึ่งชั่วโมงบ้าง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงบ้างแต่ถ้าหากว่ายังไม่ถึงเวลานั้นจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปเราขืนคนมันก็เสียผลการเจริญกรรมฐานทุกแบบพระพุทธเจ้าต้องการอย่างเดียวคือความเป็นสุขของจิตไม่ได้ทางแท้เป็นสุขวิธีควบคุมจิตให้มีสมาธิมีสองแบบหนึ่งคือภาวนาให้จิตทรงตัวอีกแบบหนึ่งเป็นอารมณ์คิดจะคิดตามคันลองที่พระเจ้าทรงสั่งสอนในกรรมฐาน40แบบทรงตัวมีแค่11อย่างแต่แบบคิดมี29อย่างในมหาสติปัฏฐานสูตรแบบทรงตัวมีอย่างเดียวแบบคิดมีหลายสิบอย่างก็ขอบรรดาท่านผู้บริสุทธิ์เรื่องตามชอบใจบางครั้งเราตั้งใจคิดว่าวันนี้จะทำจิตให้ทรงตัวด้วยการภาวนาที่อยู่นิ่งแต่ก็เป็นการบังเอิญวันนั้นจิตไม่ต้องการอยู่นิ่งแต่คิดเราภาวนาขนาดไหนก็ตามคุมหัวใจเขาออกยังไงก็ตามมันจะไม่ยอมไม่ได้คิดต้องปล่อยให้มันคิดวิธีคิดก็ถ้าถามว่าคิดแบบไหนที่จะถูกจะตอบไงต้องตอบว่าคิดตามชอบใจที่จะถูกใช่ไหมทีนี้ต้องไปดูในมหาสติปัฏฐานสูตรหรือว่ากรรมฐาน40คิดแบบไหนก็ตามชอบใจรู้ความว่าการเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณขอทุกคนมุ่งเอาคุณสมบัติของจิตเป็นสำคัญ
คัญแต่คุณภาพของจิตอย่าถือปริมาณเวลาเป็นสำคัญถ้าท่านทั้งหลายที่มีอารมณ์ไม่จริงก็คิดเอาแบบง่ายๆตามความเป็นจริงที่เห็นได้ง่ายว่าแบบไตรลักษณ์ญาณคิดว่าโลกนี้เป็นอนิจจังของในโลกทั้งหมดเป็นอนิจจังทั้งหมดแม้แต่อารมณ์ของเราก็เป็นอนิจจังอนิจจังนี้แปลว่าไม่เที่ยงอารมณ์ของเราเองก็มีสภาพไม่เที่ยงตอนเช้าอาจจะอารมณ์ดีตอนสายอารมณ์เสียมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันในร่างกายของเราก็เป็นอนิจจังคือร่างกายมีสภาพไม่ทรงตัวเราเกิดขึ้นแล้วร่างกายไม่คงที่ความแก่ขึ้นตามเข้ามาทุกวันเราแก่ทุกวันตามเวลาที่ผ่านไปในขณะที่ทรงตัวอยู่ไม่ใช่แค่แก่อย่างเดียวความป่วยไข้ไม่สบายก็เกิดขึ้นกับร่างกายความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นแล้วก็ร่างกายมีความทุกข์เพราะอนิจจังเหมือนกันไม่เที่ยงเราไม่ต้องการให้มันป่วยมันก็จะป่วยเราไม่ต้องการให้มันแก่มันจะแก่ถ้าความไม่ต้องการเกิดขึ้นในใจถ้าความแก่เกิดขึ้นรู้ตัวว่าแก่ในการป่วยเกิดขึ้นรู้อาการทุกขเวทนาเกิดขึ้นเอาก็ไปทุกข์เป็นนั้นว่าโลกนี้นอกจากร่างกายนอกจากจะเป็นอนิจจังแล้วก็เป็นทุกขังที่เราทุกข์ของร่างกายมีทุกเวลาตื่นขึ้นเช้าขึ้นมาก็มีแต่ความทุกข์ความหิวความกระหายเป็นทุกข์การปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นทุกข์การประกอบกิจการงานมีความเหนื่อยยากเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์รวมความว่าโลกนี้นอกจากเป็นอนิจจังก็มีทุกขังทุกประจำใจกันร่างกายแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราต้องการว่าอะไรเป็นพวกเราเป็นเราพวกเราจริงๆมันไม่มีเลยเพราะทุกอย่างในโลกเป็นอนัตตาอนัตตาที่แปลว่าสลายตัวร่างกายของคนทุกคนมีความตายเป็นที่สุดแต่ตัวกันวัตถุธาตุต่างๆก็มีการสลายตัวทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ในความเหนื่อยยากในความทุกข์เราที่จะครองมันตลอดการตลอดสมัยแต่ในที่สุดมันกับเราก็ต้องแยกกันจากกันถ้าไม่จากเพราะมันสูญหายไปก็จากจากความตายทรัพย์สมบัติที่หามาได้มากมายเพียงใดก็ตามถ้าตายแล้วก็หมดสิทธิ์ก็คิดง่ายๆแบบนี้เป็นง่ายดีไหมง่ายไหมอันนี้ง่ายเป็นรู้ง่ายทีเดียวนี่เรียกว่าความคิดตามเรียกว่าถ้าจิตมันต้องการคิดมากนะก็คิดอยู่ในลักษณะอันไตรลักษณ์ใหญ่อันนี้มาว่าในอารมณ์ของสมาธิที่พูดเสียไปเสียมาคนพูดโง่นอนคนพูดเป็นโง่ปากก็เลยโง่ไปตามปากก็ยังโง่ตามร่างกายนี่เนี่ยปากก็เป็นอนิจจังเหมือนกันคือก็ถ้าหากว่านักเจริญกรรมฐานอีกแบบหนึ่งทำใหม่จริงๆนอกจากจะใช้อานาปานสติควบคุมใจแล้วก็ให้เข้ามาดูความจริงของร่างกายตามที่กล่าวมาแล้วก็ดีนอกจากนั้นก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทให้ระมัดระวังนิวรณ์5ประการถึงว่าจะเจริญสมถะก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดีถ้าที่ใจรักก็จะวิปัสสนาญาณอานาปานสติเป็นสมถะภาวนาคือสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีความจริงแล้วต้องอยู่ด้วยกันมันแยกกันไม่ได้การเจริญกรรมฐานให้ดีจริงๆก็คือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์ศีลนี้ต้องเป็นพื้นฐานถ้าศีลทรงตัวดีแล้วสมาธิก็เกิดสมาธิเกิดความตั้งใจที่กระด้างและตั้งใจมั่นสมาธิได้จะเอาหลุดจากนิวรณ์เมื่อสมาธิปรากฏตัวปัญญาก็เกิดก็จิตมีความสุขเราความว่า
มาธิจะมีขึ้นมันได้เพราะเวลานั้นจิตไม่เป็นทาสของนิวรณ์นิวรณ์มี5ประการคำว่านิวรณ์นี่ทำแบบเป็นคำโทซึ่งแปลว่าคุณชาติการความดีแต่ว่าในพระไตรปิฎกท่านบอกว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังเห็นไหมปัญญาถอยหลังตรงความว่าถ้านิวรณ์ข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นกับจิตเวลานั้นเราจะเป็นคนไร้ปัญญาการเจริญพระกรรมฐานถ้าไร้ปัญญาที่อย่างเดียวไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลยเพราะงานทุกอย่างจะเป็นไปได้ในพระกรรมฐานต้องมีปัญญาเป็นเครื่องทรงตัวก่อนที่จะเข้าเจริญพระกรรมฐานก็ต้องมีปัญญาแล้วคนที่ยังรักษาศีลได้ต้องเป็นคนมีปัญญาถ้าคนไม่มีปัญญาก็ไม่เห็นคุณประโยชน์ของศีลปัญญาอย่างอ่อนตอนนี้เมื่อมีศีลแล้วจะสู่สมาธิได้ก็ต้องมีปัญญาถ้าคนไม่มีปัญญาก็เห็นว่าการสู่สมาธิไม่ได้เป็นประโยชน์ให้นั่งหลับหูหลับตาทำเสียสงบก็ไม่ทันโลกถ้าคนมีสมาธิแล้วจะเจริญวิปัสสนาญาณถ้าไร้ปัญญาก็ไม่เกิดผลคือรวมความมาตรฐานในการทั้งศีลสมาธิปัญญานี้ต้องควบกันไปอันดับแรกมีศีลเมื่อศีลมีขึ้นแล้วจิตใจเยือกเย็นต่อไปถึงแม้ว่าศีลเนี่ยศีลจริงๆก็เป็นสมถะภาวนาที่จะเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐานสำหรับศีลานุสติกรรมฐานในความจริงไม่ใช่ตัวภาวนาเป็นอาการระมัดระวังของจิตเข้าไปอยู่ในขั้นอนุสติอนุสตินี่แปลว่าตามนึกถือถ้าแต่ละวันบรรดาท่านผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ระมัดระวังในศีลไม่ยอมปกป้องในศีลถ้าสามารถจะควบคุมอารมณ์ได้จริงๆในศีลประมาณสักวันละชั่วโมงก็ตามในช่วงเวลานั้นเราจะไม่ยอมให้ศีลคลาดจากจิตเราจะไม่ยอมละเมิดศีลถ้าจิตทรงตัวได้อย่างนี้พระพุทธเจ้าถือว่าท่านผู้นั้นทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐานคำว่าฌานนี่ไม่ใช่หมายหลับตาอย่างเดียวหลับตาอย่างนี้ดับตาได้ไม่แน่ว่าจะเป็นฌานเลยถ้าไม่แก่โรคหลับไปแล้วมาก็กลายเป็นชวนเพราะชวนอะไรชวนหลับไปเลยคือมันนั่งหลับตาปั๊บดีๆเข้าใช้รอนี่ฌานใหญ่ฌานนี่แปลว่าอารมณ์จริงตามบาลีที่บอกฌานังเป็นการเพ่งแต่ถ้าไม่เข้าใจบางท่านให้ดูพุทธรูปเป็นนิมิตก็เลยเพ่งน้ำหูน้ำตาไหลนั่นดีเมลคอนไม่เข้าตาเลยบนตัวรู้จักเมลคอนไหมรู้จักนะเจ็บเลยความจริงการเจริญสมาธิมีหลายแบบแต่ต้องระมัดระวังเวลานั้นอย่าให้นิวรณ์5อย่างใดหนึ่งครอบงำจิตให้นิวรณ์นี่เราบังคับมันจริงๆก็ไม่ได้ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีเราไม่สามารถทำลายนิวรณ์2ข้อตนได้ถ้ายังไม่ถึงพระอรหันต์เรายังไม่สามารถทำลาย3ข้อข้างหลังได้ข้อต้นคือ1 กามฉันทะที่แปลว่ามีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศไอ้คำว่ารูปสวยจะเป็นผู้รูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก็ตามเราไม่ติดมันเฉพาะเวลาที่เราเจริญสมาธิเลิกแล้วไม่เป็นไรแต่ก่อนทำก็ไม่เป็นไรเพราะจะเป็นอนาคามีไม่ได้เพราะต้องมีอารมณ์เข้าใจถ้าเขาว่าเป็นอนาคามีแล้วก็ไม่ต้องบังคับเขาต้องเลิกมันเองถ้ายังไม่เป็นอนาคามีก็ต้องระงับเฉพาะเวลาคิดว่าเวลานี้เราจะเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์5ประการคือ1ความต้องการในรูปสวยเพียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ2อารมณ์ไม่พอใจ3ความง่วง4จิตฟุ้งซ่านมากเกินไป5สงสัยในผลการปฏิบัติ
จะไม่ยอมให้อาการและห้ามใครๆเข้ามายุ่งกับจิตอันนี้เรื่องใหญ่มาก ถ้าไม่สามารถระงับได้ไม่มีผลในการปฏิบัติถ้าจะถามว่าถ้าจำนิวรณ์ห้าประการไม่ได้จะเป็นยังไงความจริงไม่ต้องจำถ้าจำไม่ได้ไม่ต้องจำถ้าจำได้ต้องจำง่ายจำหรือไม่จำก็จำได้ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนึกถึงมันคิดอย่างเดียวว่าเวลานี้เราต้องการรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รับทราบแค่นี้จิตเป็นสมาธิเราไม่นึกอะไรเลยรายการที่สองถ้าจะภาวนาด้วยสำหรับคำภาวนานี้ไม่จำกัดสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทคำว่าไม่จำกัดในเบื้องต้นนี้ไม่จำกัดเราจะใช้คำภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามชอบใจถ้าไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงบังคับว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่คล่องตัวก็จะมีการคุ้มนี่ว่าการถึงการเจริญกรรมฐานตามปกติเรื่องต้นนะถ้าหากว่าเจริญกรรมฐานเข้าไปทำลายจริตไอ้คำว่าจริตมันมีหกคือราคะจริตรักสวยและงามโทสะจริตมักโกรธแล้วก็โมหะจริตกับศรัทธาจริตอารมณ์ซึมถ้าศรัทธาจริตมาเกี่ยวกับนิดนึงเดี๋ยวราคะจริตมีรักสวยและงามโทสะจริตมักโกรธโมหะจริตวิตกจริตมีอารมณ์ซึมศรัทธาจริตมีอารมณ์เชื่อง่ายพุทธจริตมีความฉลาดอาการทั้งหกอย่างนี้มีในบุคคลทุกคนบางเวลาเราก็รักสวยและงามบางเวลาก็โมโหจริงจังโกรธกรามบางเวลาก็อารมณ์ซึมคิดอะไรไม่ออกบางเวลาก็เชื่อง่ายเกินไปไร้เหตุผลบางเวลาก็มีความฉลาดรอบรู้มีการคล่องตัวทุกอย่างแต่ว่าวิธีปฏิบัติกรรมฐานจะเอามรรคผลได้จริงๆท่านให้สังเกตว่าเราจริงๆมีหนักในจริตอะไรหนักที่สุดรักสวยและงามหนักหรือมีความโกรธหนักกระทบกระทั่งนิดๆหน่อยไม่ได้โกรธหรือว่ามีอารมณ์ซึมหนักหรือเชื่อง่ายเกินไปหรือฉลาดมากให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งว่ามันหนักถ้าอย่างไหนหนักทำลายอย่างนั้นทิ้งไปถ้าทำลายอย่างนั้นพังไปแล้วอย่างอื่นไม่สามารถจะทรงตัวได้ใครรู้ไหมว่าใครมีจิตอะไรหนักต้องตอบว่ายังไม่เคยรู้ใช่ตอนเช้ามายิ้มดีๆตอนบ่ายจะด่าใครก็แล้วใช่ไหมมีตอนยิ้มนึงเป็นไม่ใช่จริตมันเป็นบารมีเมตตาบารมีใช่ไหมมีตอนบ่ายนี่โทสะจริตมาบางทีตอนเช้ารักสวยงามตอนบ่ายโดดน้ำโคมไปแล้วโดดโคลนรวมความว่าจริตทั้งหกประการมีกับคนทุกคนเมื่อกี้ได้พูดว่าคำภาวนาว่ายังไงก็ได้นะแต่พอเข้ามาทำลายจริตจริงๆต้องภาวนาตามกองคำภาวนานี่จะถือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะไม่ได้อย่างการเข้าทำลายราคะจริตพระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐาน11อย่างคืออสุภกรรมฐาน10อย่างกับกายกตามิสี1อย่างก็เป็น11มีถ้าเจริญกรรมฐานกองใดกองหนึ่งใน11กองต้องภาวนาตามคำนาทุกกองของเขาจะเผยไว้ว่าพุทโธธัมโมสังโฆเฉยๆสมาธิอันนี้ไม่ได้นะต้องภาวนาตามกองการเข้าทำลายโทสะวันนี้มีญาติโยมท่านหนึ่งมาถามว่าวิธีทำลายโทสะหรือละโทสะให้ง่ายเป็นยังไงให้ทำว่าง่ายนะผมไม่ง่ายมันยากโทสะง่ายตอนกลางวันก็ลืมเลยตอบไม่ได้การทำลายโทสะจริงๆพระเจ้าให้กรรมฐาน8อย่างคือพรหมวิหาร4พรหมวิหาร4นี่เป็นอารมณ์คิดว่าเราจะมีความรักคนและสัตว์ในโลกเสมอที่ตัวเรา
เราจะรู้สายเขาสมในตัวเราไม่คิดเป็นทุกข์ร้ายไม่คิดเป็นศัตรูเราจะไม่มีเราอิจฉาริษยาใครหรือคนอื่นคนใดได้ดีพอยินดีด้วยเราจะวางเฉยเรื่องคนเรื่องซ้ำไม่ซ้ำเติมทั้งสี่รายการนี้ไม่ใช่บทภาวนาเป็นบทพิจารณาคือคิดสอนจิตตรงตัวถ้าในพรหมวิหารสี่เราไม่ชอบใจไม่ถูกจริตไม่ใช้กสิณอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างเรื่องสีสีแดงสีสีเหลืองสีเขียวและสีขาวให้ดูสีอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะให้จิตเป็นฌานถ้าจิตทรงตัวเป็นฌานก็สามารถทำลายกำลังของโทสะตรงนี้มากเมื่อจิตเป็นฌานทรงตัวแล้วจะได้วิปัสสนาญาณประเดี๋ยวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ไม่ยากเลยนะนี่ก็ไงเราจะเป็นทุกอย่างถ้าเราไม่เป็นโกรธปีนี่ไม่เป็นเห็นไหมอันนี้ว่าการจริตนะถ้าจะเดินถ้าทำลายโทสะจริตก็ต้องใช้ภาวนาเวรศีลเนี่ยต้องใช้ของเขาให้ถูกเนี่ยเราถึงชื่อแดงเรียกว่าโลหิตกสิณให้ภาวนาโลหิตกสิณังถ้าเราถึงชื่อเหลืองนี่จิตกกสิณต้องภาวนาก็จิตกกสิณังไม่ใช่ภาวนาพุทโธเห็นไหมด้วยคำภาวนานิยายโยมพุทธบริษัทเคยได้ยินบ่อยๆว่าฉันใช้คำภาวนาว่าอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ทางไปไม่รอดถ้ายังคิดว่าภาวนาอย่างนั้นอย่างนี้จริงถูกมันถูกทุกอย่างแต่ภาวนาก็ภาวนาไปแค่อารมณ์ถูกกับภาวนาไหมมีการภาวนาที่ว่าเฉยๆหรือหมายถึงว่าถูกแล้วแต่ขั้นแรกเป็นขั้นแรกตั้งอารมณ์ค่อยๆทรงตัวถ้าแนะนำกันได้ใจจริงๆและสงสัยเนี่ยว่าที่นั่งที่นี่น่าควรจะฝันมากกว่าใช่ไหมฝันไปมันไม่ไหวอะไรนะข้าจริตที่เป็นอย่างนี้ไปไม่รอดแล้วรอดไหมโทสะจริตมากกว่า8อย่างไปไม่ไหวแล้วแต่โมหะจริตวิโตจริตออกไปได้อนาปานอย่างเดียวถ้าศรัทธาจริตใช้กรรมฐาน6อย่างถ้าพุทธจริตใช้กรรมฐาน4อย่างที่ท่านแนะนำแบบนี้เป็นผลการปฏิบัติกลางๆคือมีบุคคลที่มีกำลังใจยังอ่อนแต่คำว่ากำลังใจที่หมายถึงบารมีว่ามีตัวปัญญายังอ่อนให้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจถ้าเราจะเดินทำลายราคะจริตแล้วก็ภาวนาแบบนี้พอถึงวาระที่คนทำลายโทสะจิตก็ภาวนาแบบนั้นแล้วก็ไม่ทุกข์ต้องว่าอย่างนี้เราเคยเจ็บมาบ่อยก็มีคนเขาบอกว่าบางแห่งท่านสอนกันแบบนี้พอเขาภาวนาพุทโธก็บอกแกนี่ต้องมาวัดธาตุตรงนี้วัดนี้ไม่ภาวนาแบบนั้นนี่ไปหลายรอบใช่ไหมรวมความในกรรมฐาน40ท่านสร้างไว้คนเป็นพระอรหันต์ตอนนี้หากว่าเราจะเจริญการนั้นจริงๆมันยากการเป็นอรหันต์ไม่ใช่ของง่ายเป็นยากแต่ง่ายสำหรับคนที่อยากเป็นพระอรหันต์ไม่แต่คนที่จะเป็นมีบารมีเป็นง่ายใช่ไหมแต่เวลาในทางกับเรื่องเวลาก็ไปนิดเดียวนี่เวลาที่หากว่าเราเจอตามจริตจริงๆนี่พวกเราเนี่ยไปก็ไม่รอดเป็นญาติโยมลูกคนนี้ความเหนื่อยไปตามๆกันคนปวดง่วงนอนแต่ที่เราปฏิบัติที่ง่ายเราเคยที่บอกมาแล้วในตอนต้นให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายอันนี้คือไม่ต้องหายใจขนาดเดินทางตรงกันเลยว่าชีวิตนี้มันต้องตายยังไงเราตายแน่แต่จงอย่าคิดว่าเรายังไม่แก่มันจะยังไม่ตายแต่คนที่มีความประมาทอยู่ก็ประมาททุกทางฉันยังไม่แก่ฉันยังไม่ตายพอแก่แล้วว่าฉันแก่มากแล้วยังไม่อยากตายไม่มีใครอยากตาย
แต่พระพุทธเจ้าให้ทรงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ไว้เสมอไม่คิดว่าความตายจะถึงเราในวันพรุ่งนี้เพราะคิดว่าพรุ่งนี้ยิ่งจะตายประมาทมากเกินไปวันนี้เราก็ไม่ทำความดีถ้าตายวันนี้ก็ไปแล้วกันแน่พอถึงท้ายมีความรู้สึกว่าวันนี้มันอาจจะตายแต่ถ้าว่าคิดว่าอาจจะตายก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ถูกเราจะต้องทำงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนแต่ว่าเรื่องที่มีความสำคัญที่เราจะไม่ทำนั่นคือการที่เป็นอกุศลสิ่งใดที่เป็นอกุศลทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีจะไม่มีสำหรับเราในวันนั้นจะมีอย่างเดียวทางกายก็ทางกุศลวาจาก็กล่าวได้กุศลนั่นจิตก็คิดเป็นกุศลคำว่ากุศลนี่แปลว่าฉลาดคือไม่ทำสิ่งให้เกิดโทษทั้งเราและเขาแต่จิตใจมีความสุขหลังจากนั้นแล้วก็ยึดคุณพระพุทธเจ้าก็ทำพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์และฆราวาสทรงศีลห้าบริสุทธิ์ถ้าหากว่ากำลังใจแน่วแน่มีความเด็ดเดี่ยวของใจพอมีต้องอาศัยบารมีเป็นสำคัญให้ตั้งใจคิดว่าถ้าการตายครั้งนี้เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือคนต่อไปอีกต้องการจุดเดียวคือนิพพานสำหรับสามข้อข้างต้นคิดว่าชีวิตนี้มันอาจจะต้องตายยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจมีศีลห้าบริสุทธิ์ทั้งสามอย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบันและพระอนาคามีการที่ใช้ปัญญาเห็นว่ามนุษย์โลกเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเทวโลกกับพรหมโลกเป็นสุขจริงแหละแต่ว่าเป็นสุขไม่นานเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพานอันนี้คืออารมณ์ของพระอรหันต์ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติแบบนี้ก็ไม่ต้องอาศัยใหญ่หรือไม่เดินอ้อมพุ่งหาจุดตรงแต่ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยบารมีเป็นสำคัญคำว่าบารมีจะที่เป็นอย่างอื่นและบารมีพระพุทธเจ้าแปลว่ากำลังใจเต็มก็มีหลายรายปฏิวัติถามมาอย่างไรโยมไม่ทรงบารมีของหลวงพ่อบอกไปดูทางเข้าใจมันหล่นแถวไหนมันก็ไม่รู้ไอ้ฉันเองก็ไม่เห็นบารมีมันหล่นแถวไหนคำว่าบารมีนี่ตามบาลีก็แปลว่าเต็มแต่ว่าพระพุทธเจ้าให้แปลว่ากำลังใจเต็มมันเต็มเป็นขั้นเป็นตอนตามกำลังใจของเราอันดับแรกบังคับให้มันเต็มขั้นต้นให้มีความกำลังใจเต็มมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันจะต้องตายอันนี้ใหญ่บังคับให้มันเต็มจริงๆอย่าเผลอคิดว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอจะได้ทำแต่ความดีสองกำลังใจเต็มคือเต็มด้วยความยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยขณะเต็มจริงๆอย่าปล่อยสามเต็มในการกำลังใจเต็มพร้อมในการทรงศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาสถ้าทั้งสามอย่างนี้เต็มจริงๆไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันจะตายยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าและทำพระอริยสงฆ์มีศีลห้าบริสุทธิ์ถ้าอย่างหยาบพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าพระโสดาบันพระโสดาบันมีสามขั้นอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดอย่างไหนก็ตามให้เป็นพระโสดาบันให้ได้บาปอกุศลต่างๆหรือบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมาแล้วทำมาแล้วอะไรก็ตามใช่ก่อนก็ตามที่ยังกำลังชำระหนี้ไม่หมดจะทำท่าหลังนี่ก็ตามทั้งหมดนี้ไม่มีโอกาสให้ผลนำไปไปอย่างถูกกายเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ดิฉันเลิกกันตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปมีทางเดียวเกิดบนสวรรค์นิพพานถ้ายังปณิพพานไม่ได้จะลงมาเกิดแค่มนุษย์ต้องวิ่งไปเทวดาแล้วผมในที่สุดก็ไปปณิพพานได้เอากันอย่างง่ายๆเนี่ยอย่างนี้ไม่ต้องใช้ใหญ่เอาไว้
เนี่ยในเมื่อไม่ต้องใช้จริตก็สามารถดำรงจิตที่อยู่ในขั้นของพระโสดาบันได้ก็พอแน่เพียงพอดำรงอารมณ์เป็นโสดาบันได้ก็โจมตีขั้นอรหันต์เลยจะไปไล่อิทธิธรรมในนาคามีใช้ปัญญาตรงนี้เป็นตัวปัญญาว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันมีความสุขหรือความทุกข์เนื้อแท้จริงว่าชาตินี้มันมีแต่ความทุกข์โลกนี้แต่นิจังหาอะไรเที่ยงไม่ได้ทุกขังมันจะมีความทุกข์อนัตตาสิ่งที่หามันได้แล้วก็ต้องสลายตัวหมดไปที่ถ้ามันไม่หมดไปเราก็หมดเราก็ตายจากมันไปไม่เป็นเรื่องเคยมีชาติจะเป็นภาพแบบนี้เราไม่ต้องการมันเทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขจริงได้มีอยู่แต่ดูได้ไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องมาเราต้องการนิพพานจุดเดียวนี่คืออารมณ์อรหันต์ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต่ออารมณ์จากศีลจากปรณานุสติแล้วก็พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเจตานุสติถ้าทรงอารมณ์นั้นได้ต่อได้อารมณ์อย่างนี้เสมอทุกวันก่อนหลับคิดไว้ว่าตายเมื่อไรต้องไปนิพพานเมื่อนั้นตื่นขึ้นมาใหม่ๆที่ว่าถ้าตายเมื่อไรต้องไปนิพพานจุดเดียวถ้าเป็นอย่างนี้พอจะตายวันนั้นเป็นขณะวันนั้นแล้วก็นิพพานวันนั้นถ้าไปนิพพานแล้วก็เลิกกันถ้าเลยนิพพานมันจะไกลอยู่บนเทวทัศน์ตอนนี้ไปธรรมดาแต่ก็บริษัทตั้งใจสมาทานเป็นกรรมฐานอันเวลามันหมดแล้วบริษัทหลายตั้งใจปฏิบัติตามมัธยาศัยถ้าญาติโยมทั้งหลายที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อนเมื่อกี้นี้พูดหลายเรื่องให้เราอาจจะจำเรื่องความไม่ได้ก็ขอปฏิบัติตามนี้คือก่อนที่จะภาวนาขอให้ตัดสินใจคิดว่าความตายอาจจะมีกับเราเมื่อไรก็ได้ถ้าความตายจะเข้ามาถึงเมื่อไรก็ตามทีเราจะไม่ยอมลงอบายภูมิจะขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งในความจริงใจแต่ตั้งใจว่าเราจะทรงศีลห้าบริสุทธิ์ถ้าตายเมื่อไรก็ปณิพพานจุดเดียวทำใจให้แน่วแน่แบบนี้หลังจากนั้นก็ภาวนาถ้าไม่รู้จะภาวนาเป็นยังไงก็ใช้ภาวนาว่าพุทโธก็สะดวกจะมีเกิดสมบัติมากให้ใจเข้านึกพุทใจออกนึกโธเอาเพียงเท่านี้นะตอนนี้ไปพุทธาจะพุทธเวททั้งหลายเรื่องปฏิบัติได้จะให้เวลาถึง20 นาทีสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทตามจริตคำว่าตามจริตความจริงก็นึกนานแล้วไม่ได้พูดไอ้ที่ได้นอนลืมลืมก็มีเสียงบอกว่าไอ้แนะนำตามจริตคำว่าจริตก็คืออาการเที่ยวไปของจิตที่ชอบคิดบรรดาท่านพุทธบริษัทส่วนใหญ่ที่มาเจริญกรรมฐานก็ดีที่มาบำเพ็ญกุศลก็ดีส่วนใหญ่นี่มีศรัทธาจริตกับพุทธจริตบวกกันโทสะจริตนี้เปล่าออกซึ่งมีไหมมีลองแสดงดูถ้าไอ้สติทั้ง6มันมีด้วยกันทั้งหมดแต่ว่าพวกเราทั้งหมดได้มาหนักในศรัทธาจริตและพุทธจริตท่านวันนี้ท่านบอกให้แนะนำด้านศรัทธาจริตกับพุทธจริตบวกกันแต่เมื่อทีบวกท่านจะบวกแบบไหนเดี๋ยวก็ว่ากันไปพูดไปถึงบ้านมาถึงก็ว่าไปกันหมดเลยไปเพราะการแนะนำกันไม่ใช่สมองให้หูฟังปากพูดคำว่าศรัทธาจริตจิตแต่ต้องการความเชื่อที่มีความเชื่ออยู่มากและส่วนใหญ่เขาบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เชื่อในด้านบุญกุศลเชื่อในด้านการตายแล้วเกิดทำความดีไปสู่สุคติทำความชั่วไปสู่สุคติและก็ยอมเชื่อว่านิพพานมีจริงค
ถ้าไม่ยอมเชื่อว่าพระนิพพานมีจริงในตอนต้นได้บอกว่าคนของเราหนักในศรัทธาจริตแต่ว่าการปฏิบัติมโนวิธีและเป็นว่าทุกคนที่ทำได้ทุกคนไปถึงนิพพานหมดการที่จะไปถึงนิพพานได้ที่ต้องเป็นพุทธจริตถ้าพุทธจริตอ่อนไม่สามารถถึงนิพพานได้แล้วว่าจะวัดที่บารมีกันจริงๆก็ต้องถือว่ามีบารมีในขั้นของปรมัตถบารมีวันนี้ตอนยืนอื่นได้ใช่ไหมบางท่านที่ต่างสิ่งมาเนี่ยท่านยาวไปยาวมายาวมายาวไปเห็นไหมอันนี้สำหรับพวกที่มีบารมีเป็นปรมัตถบารมีงานทุกอย่างเข้าตัวไม่ต้องแนะนำกันมากไม่ต้องเรียกกันในการทำความดีสำหรับท่านที่มีศรัทธาจริตเป็นพื้นฐานพระพุทธเจ้าให้เลือกกรรมฐาน6อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเครื่องปฏิบัติในกรรมฐาน6อย่างนี้ก็คือ1พุทธานุสตินึกถึงและเคารพพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์2ธรรมานุสติเคารพพระธรรมเป็นอารมณ์3สังฆานุสติเคารพพระอริยสงฆ์เป็นอารมณ์4ศีลานุสติเคารพศีลเป็นอารมณ์5จาคานุสตินึกถึงภายการบริจาคเป็นอารมณ์6เทวตานุสตินึกถึงเทวดาทุกคนนึกถึงพระเทวดาเป็นอารมณ์ทั้ง6รายการนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าคณะพวกเราหนักในจริตส่วนนี้แต่ความจริงคนที่มีศรัทธาจริตเป็นพื้นฐานและก็บวกพุทธจริตก็เป็นคนที่ได้เปรียบคือได้เปรียบในการหวังความสุขอันภายหน้าได้ดีมากอย่างที่แนะนำได้บอกว่าให้นับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือปฏิบัติตามสิ่งที่จะพึงปฏิบัติพอใจในจาคานุสติคือการบริจาคทานที่ยอมรับนับถือความดีของเทวดาถ้าทุกคนปฏิบัติแต่ความจริงพระเจ้าให้เลือกเราเนี่ยแต่พวกเราหน้าคงจะไม่ต้องเลือก1การเคารพพระพุทธเจ้าของพวกเรามีจริง2การเคารพพระธรรมมีจริงถ้าไม่เคารพพระธรรมมีจริงนั่งไม่ได้แบบนี้นั่งนานๆไม่ได้3เคารพพระอริยสงฆ์มีจริง4เคารพศีลจริงมั่งไม่จริงมั่งนี่ไงอันนี้แหละนี่ไงใครว่าไงไม่มีใครว่าไม่มีใครใจคอจะพูดเลยแล้วก็4เคารพศีลจริง5จาคานุสตินั่นคือพอใจในทางการบริจาคจริงข้อนี้เองชัดเพราะบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนที่มาอาตมาเรามันนั่งไม่ต้องเรียกว่าทำบุญด้วยกันเถอะจะสร้างนั่นจะทำนี่เราไม่ต้องพูดเลยต่างคนต่างก็ทำกันเถอะก็จัดจราจรไม่งั้นชนกันมาไม่ถึงคนออกกับคนเข้าชนกันพระนั่งคอยอย่างไรมาไม่ถึงแล้วก็6เทวตานุสติแล้วก็มีความเคารพคำว่าเทวดาเนี่ยท่านหมายถึงเทวดาบนกามาวจรสวรรค์ด้วยหมายถึงพรหมด้วยหมายถึงพระที่นิพพานไปแล้วด้วยพระที่นิพพานไปแล้วท่านเรียกวิสุทธิเทพคือเทวดาผู้ทรงเป็นความบริสุทธิ์นั่นคือพระอรหันต์และพระพุทธเจ้ารวมความว่าคนที่มีศรัทธาจริตพระพุทธเจ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าว่ากลุ่มบรรดาพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ที่นี่ไม่ต้องเลือกทำไมจึงไม่ต้องเลือกเพราะพร้อมอยู่แล้วทั้ง6อย่างการพร้อมแล้ว6อย่างเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีศีลไม่โกงโดยเฉพาะอย่างยิ่งจริงๆก็ศีล5ถ้ามีความมั่นคงในศีลจริงๆทุกคนก็เป็นพระโสดาได้สีขาคามีไม่ยากเลยยากไหมเยอะเลย
ก็รวมความว่าพวกที่จะมีศรัทธาจริตที่ได้เปรียบและพวกเราก็พร้อมแล้วในในกรรมฐานอย่างก็เป็นว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามใคร่ครวญและใช้ปัญญาคือพุทธจริตที่มีใช้ปัญญาพุทธจริตเป็นตัวปัญญาในเมื่อมีอาการจริตอนุสติทั้ง6อย่างครบถ้วนของเราครบแน่สิ่งที่ครบก็ต้องระมัดระวังอย่างเดียวคือศีลอาจจะมีการบกพร่องอยู่บ้างถ้าพยายามทรงศีลให้บริสุทธิ์จริงๆเฉพาะศีล 5ความเป็นพระโสดาบันทรงได้แน่นอนนี่ได้กำไรมากไม่ต้องไปนั่งย่ำว่าพระเจ้าดีแบบไหนทำไมที่คุณรถต้องถือของเราไม่จำเป็นถ้าทำดีแบบไหนพระอริยสงฆ์ดีแบบไหนพวกเรานี่ไม่มีความจำเป็นว่าพร้อมแล้วญาณานุสติก็พร้อมแล้วเทวตานุสติท่านที่ได้มโนยิทธิก็พร้อมบริบูรณ์สำหรับท่านที่ไม่ได้มโนยิทธิก็มีความเชื่ออยู่แล้วใช้ได้สำคัญท่านบอกว่าเน้นสำคัญอยู่แค่ศีลตัวเดียวสำหรับการรักษาศีลถ้าจะบริสุทธิ์บริบูรณ์จริงๆก็ต้องมีพรหมวิหารสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรหมวิหารสี่แค่2 ข้อต้นข้อที่2นี่เด็กมันเล่าเลยเด็กน้องที่โตนาฬิกาใครเจ้าหนังดีขอยืมหน่อยไหมหรือว่าศีลเนี่ยถ้ามีเมตตาความรักกับกรุณาความสงสารสำเร็จการในศีล 5ประการครบถ้วนท่านของบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าตื่นเช้าก็ทำจิตคิดไว้เสมอว่าวันนี้เราจะไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะมีความรักในคนและบุคคลและสัตว์อื่นนอกจากตัวเราเสมอด้วยตัวเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั่วไปข้อที่2กรุณาความสงสารเราจะแสดงความเป็นมิตรจะมีความหวังดีกับคนอื่นที่มีความตกทุกข์ได้ยากเราจะมีความเมตตาปราณีกรุณาสงเคราะห์ตามกำลังที่เราจะสงเคราะห์ได้ถ้าจิตใจทรงคุณธรรมใน2ประการนี้ได้สิ่งของทุกท่านไม่บกพร่องจึงขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนให้ทราบว่าทุกท่านที่มานั่งที่นี่เป็นคนได้เปรียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยเจ้าเบื้องต้นคือพระโสดาบันควรจะมีความหวังได้แน่นอนเพราะว่าพระโสดาบันไม่มีอะไรมีเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์มีศีล 5บริสุทธิ์พระโสดาบันมีเท่านี้สำหรับของพวกเราก็มีจาคานุสติเป็นตัวทำลายโลภะความโลภคือตัวเด็กอันนี้เป็นปัจจัยของนิพพานและก็มีเทวตานุสตินี่สำคัญมากคือว่าการนึกถึงเทวดาเป็นอารมณ์ไม่ใช่นึกถึงเทวดาอย่างเดียวพระพุทธเจ้าให้ทรงใช้ปัญญาว่าบุคคลที่จะเป็นเทวดาได้เนี่ยเขาเป็นกันแบบไหนนี่เขาเป็นไงที่เป็นโรคใช่เลยอันนี้ก็เป็นเทวดาได้เวลามีฉากเขาออกมาจากฉากคือแล้วล่ะจะดาใส่หน่อยแป้งไฟนุ่นนิดแป้งไฟนี่หน่อยออกตุ้มนะคือเทวดาที่จะเป็นจริงๆเทวะนี่ก็แปลว่าผู้ประเสริฐแต่จำไม่ได้นะเทวดานี่ท่านแปลว่าเป็นผู้ประเสริฐคนที่จะเป็นเทวดาได้ก็ต้องมีคุณธรรม2อย่างประจำใจคือ1หิริอายต่อความชั่ว2โอตตัปปะเกรงกลัวผลความชั่วได้ผลเป็นทุกข์ในการนึกถึงเทวดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ได้มโนยิทธิ
ก็มักจะจิตไปจดจ่อขึ้นมาสีบ้างสัญญาบ้างอย่าลืมว่าทั้งสองท่านนี้เป็นพระอริยเจ้าแม่สีนี่ท่านอยู่นิพพานแล้วนะท่านญาติก็เป็นพระอรหันต์อรหัตมรรคใกล้ทุกผลแล้วทั้งสองท่านนี้ต้องถือว่าเป็นฤทธิเทพเป็นเทวดาชั้นสูงสุดในเมื่อเรานึกถึงท่านแล้วก็จะนึกถึงท่านตัวท่านอย่างเดียวนึกถึงความดีของท่านว่าท่านทั้งสองก่อนจะตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาเพราะอะไรเป็นเหตุท่านทั้งสองก็ต้องมีหนึ่งหิริความละอายต่อความชั่วสองโอตตัปปะเกรงกลัวผลความชั่วได้ผลนั้นได้ความทุกข์ถ้าจะถามว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นพระอริยเจ้าทั้งหมดท่านหนึ่งไปถึงนิพพานแล้วอีกท่านหนึ่งถ้าไม่ห่วงลูกไม่ห่วงหลานก็ไปนิพพานแล้วเหมือนกันที่กักตัวไว้ก็จะเพียงว่าเรารับลูกรับหลานสำหรับลูกหลานเท่านั้นเองแล้วก็ไปนั่งนึกดีคือบางคนอาจจะวาดภาพว่าท่านสร้างความดีไว้มากบาปอกุศลท่านไม่สร้างเลยอันนี้ผิดทั้งสองท่านที่เป็นนี่เป็นนักรบทุกชาติไอ้นักรบนี่เขาไม่ถือจะขนมไปนะนี่ไงจะรบกับใครมึงมาตีคนถ้ามึงกินขนมนี่หมดชนะไม่ใช่อย่างนั้นสมัยก่อนต้องใช้ดาบที่ออกกันต้องรบราฆ่าฟันกันทุกชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านย่าเนี่ยเป็นจอมทัพเป็นแม่ทัพที่มีความสามารถมากในการรบก็ต้องฆ่าคนแต่เมื่อการรบเสร็จไปแล้วหรือก่อนรบที่เป็นนักบุญถึงยามทุกการก็ต้องเป็นนักรบเลิกรบแล้วก็เป็นนักบุญในเมื่อบาปมาติดอย่างนี้ไปสวรรค์ไปนิพพานได้ยังไงทั้งสองท่านเนี่ยไปติดอยู่ที่ดาวดึงส์ทั้งคู่และก็บำเพ็ญบารมีต่อท่านหนึ่งก็ไปนิพพานไปแล้วอีกท่านหนึ่งก็เตรียมการไปนิพพานจะดูเรื่องการบาปกุศลที่ท่านทำหนักกว่าพวกเราในสมัยปัจจุบันมากแต่จะไม่แน่นักโบราณที่นั่งนี่สมัยก่อนอาจจะบาปกว่าท่านก็ได้นะบาปมากกว่าท่านก็ได้ใช่ไหมถ้าดีไม่ดีก็เป็นบาปหางแถวบาปรองแถวเนี่ยตรงนี้มันนั่งบนล้อเนี่ยนี่จริงก็เคยเป็นแถวเนี่ยบางคนก็เป็นผู้ชายมาแต่เยอะแยะโผล่มาเป็นผู้หญิงกระโดดกระเดกมันเป็นผู้หญิงไม่เต็มร้อยเลยเป็นแถวเลยไม่รู้พักมาเป็นผู้หญิงอะไรยังไงใช่บางคนเป็นหญิงมาก็เป็นมาเป็นผู้ชายต้มเตี้ยนไม่รอดไอ้นี่มีเยอะที่นั่งอยู่นี่นะทั้งหมดที่สมัยนั้นก็เป็นนักรบทั้งผู้ชายผู้หญิงจำเป็นจะต้องรบโดยการที่อันดับแรกต้นตัวก่อนที่ท่านตายท่านไปสวรรค์ได้ยังไงอันนี้ก็ต้องจำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าก่อนที่จะตายสุดแล้วแต่กำลังใจคนที่ทำบุญดีทำความดีไว้มากที่เรียกว่าบุญกุศลแต่ว่าพอจะตายกิจกุศลบุญก็สิ่งที่เป็นความชั่วนิดเดียวก็ลงอบายภูมิไปก่อนนรกไปก่อนคนที่ทำบาปได้มากแต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงบุญกุศลนิดเดียวก็ไปสวรรค์ก่อนอันนี้มีเยอะทั้งสองท่านนี้ก็เข้าใจต้องไม่เข้าใจผิวตามความเป็นจริงว่าก่อนจะตายจิตจะนึกถึงบุญกุศลก่อนแล้วก็ตายฉะนั้นจึงไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้เมื่อการไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ธรรมสาวกเนี่ยมีกำลังจะต่อบารมีบนสวรรค์ได้บนโลกได้ฉะนั้นการที่ท่านเป็นเทวดาก็มีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าได้พบพระอรหันต์บอกฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าก็ดีฟังเทศน์จากพระอรหันต์ก็ดีเทวดากับพรหมมีแต่ความสุขเมื่อไม่มีกังวลจิตก็ตัดกิเลสได้ง่ายเพียงแค่ฟังเทศน์จบเดียวก็เป็นพระโสดาบัน
เมื่อเป็นพระโสดาบันในการประพฤติบารมีต่อเป็นของไม่ยากดังนั้นทั้งสองท่านเวลานี้จึงเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงคือพระอรหันต์ผลปฏิภาณไปแล้วหนึ่งกำลังเป็นอรหันต์กำลังพร้อมที่ปฏิภาณหนึ่งดังนั้นเทวตานุสติโสดาท่านพุทธบริษัทก็ต้องมองความดีของท่านความจำเป็นที่ต้องสร้างบาปบุญผลไม่คือการรบทับจับศึกมันมีอยู่ถ้าไม่รบกับเขาเราก็แย่ถ้าจำเป็นจะต้องรบแต่ก่อนจะรบก็ทำบุญเป็นกุศลรบแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าทรงแนะนำได้บอกว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วคือบาปอกุศลที่ทำมาแล้วทั้งหมดเราจะไปนึกถึงมันที่ทำไปแล้วก็ถือให้ผ่านกันไปจิตใจของเรานึกอย่างเดียวคือได้ความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคนมีศรัทธาจริตครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็จิตจับความดีว่าเวลานี้เรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความเต็มใจยอมปฏิบัติตามธรรมคำสั่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเต็มใจยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยศรัทธาแท้และด้วยความเต็มใจเราจะปรับปรุงสิ่งของเราไม่บกพร่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศีลห้าจาคานุสติคือการที่จะให้ทานการบริจาคอันนี้ไม่ต้องแนะนำกันแล้วเพราะทุกคนครบถ้วนบริบูรณ์หมดกำลังเต็มมากและการสมรมเทวตานุสติไม่เป็นอารมณ์คือนึกถึงพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นเทวตานุสติแต่ในศักดิ์ถือว่าเป็นพุทธานุสติแต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นวิสุทธิเทพเป็นเทวดาผู้ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ไม่มีกิเลสและการนึกถึงพระอรหันต์อย่างพ่อแม่เป็นต้นและคนอื่นก็ตามพระอรหันต์ที่ตายไปแล้วที่ยังไม่ตายอันนี้ที่ยังไม่ที่ตายไปแล้วก็จัดเป็นวิสุทธิเทพเหมือนกันเป็นเทวดาผู้ทรงความบริสุทธิ์ดังนั้นการใช้เทวดานุสติก็เป็นการควบอนุสติต่อสามได้รวมความกำลังใจของบรรดาทั้งพุทธบริษัทได้เปรียบแล้วก็ได้ผลอยู่แล้วให้ปรับปรุงใจเรื่องศีลศีลนี้อาจจะมีการบกพร่องได้บ้างเป็นของธรรมดาถ้ายังมีการบกพร่องอยู่ก็จะถือว่าเป็นพระโสดาบันไม่ได้การบกพร่องไม่หนักไม่ถึงอนันตริยกรรมถ้าจิตใจนักนึกขึ้นได้ความดีไว้มากๆตายและเป็นเทวดาได้แน่แต่ความจริงไม่น่าจะเทวดาที่ตามมาว่าโตสวรรค์ต่ำไปและก็ไม่น่าจะเป็นเทวดาชั้นพรหมต่ำไปควรจะเป็นวิสุทธิเทพเพราะอะไรเพราะทุกคนรู้จักพระนิพพานท่านที่ไม่ได้มโนยิธิก็พร้อมในการยอมรับนับถือพระนิพพานท่านที่ได้มโนยิธิแล้วต่างคนต่างต้องไปถึงนิพพานได้แล้วก็เห็นแล้วว่าวิมานของเราอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนใครอยู่ที่ไหนวันนี้ก็มีท่านหนึ่งมารายงานบอกว่าพอขึ้นไปถึงนิพพานแล้วมันอยากจะนอนความจริงถ้ามันเป็นในพวกเรานั่งได้นอนได้ตามสบายมันมีความสุขถือว่านี่วิมานของเราจะนอนที่นี่ใครจะว่าอย่างไรไม่ใช่ว่าเราคนเดียวถ้าเราไม่ว่าตัวเองเขาไม่มีใครก็ว่าแต่คนที่มาในงานวันนี้กับว่าตัวเองว่าทำไมถึงนอนถ้าต้องตอบว่ามันอยากนอนแล้วมันนอนไปถ้าไปที่นั่งได้นอนได้ตามสบายไม่ต้องถือว่าสำคัญไม่สำคัญอยากนอนก็นอนอยากนั่งก็นั่งให้ถือว่าดินแดนนี้สถานที่นี้เป็นที่อยู่ของเรามีความสุขมากในที่นี้จิตและวิญญาณนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะมีการบกพร่องอยู่บ้างในเรื่องของศีลแต่ยังบกพร่องหนักแค่บกพร่องเบาๆในตอนนี้ไม่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้แต่ก็ควรจะเพิ่มอนุสติอีกอย่างหนึ่งคืออุปสมานุสติกรรมฐานนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้พวกเราก็มีอยู่แล้ว
การที่ทุกคนนึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์ทุกคนอยากจะไปนิพพานไอ้ตัวอยากจะไปนิพพานเนี่ยเขาถือว่านึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์ถ้าเรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐานตัวนี้เป็นปัจจัยหนักรวมความว่าอนุสติองค์ประการในด้านศรัทธาจริตเรามีมากกว่านั้นมีเจ็ดคืออุปสมานุสติด้วยรวมความโดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาจริตเป็นพระโสดาบันได้ง่ายตอนนี้ท่านบอกว่าให้บวกกับพุทธจริตพุทธจริตที่มีอะไรหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานและกายคตานุสติกรรมฐานอาหารเลสติโกสัญญาเป็นต้นแต่เกินเอามากจะจำไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกายคตานุสติแต่อีกอันหนึ่งที่จะภาคภาษาสี่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คตานุสติกรรมฐานกองนี้มีความสำคัญมากคนที่เป็นพระอนาคามีก็ดีจะเป็นพระอรหันต์ก็ดีถ้าขาดการคตาเรื่องการคตานุสติคือไม่คล้องอันนี้เป็นไม่ได้การคตานุสติขอทุกคนคิดตามความเป็นจริงว่าร่างกายของคนทุกคนใครก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตัวเราเองทุกส่วนมันไม่มีสภาพดีไม่มีอะไรเป็นท่อนเป็นตอนไม่ใช่ท่อนเดียวจริงๆแล้วแบ่งเป็นอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นเมื่อนึกถึงกายคตานุสติแล้วต้องบวกอสุภกรรมฐานเข้าไปด้วยแต่ใช้แต่กายคตานุสติอย่างเดียวจะมีผลน้อยต้องพิจารณาว่าผมตั้งแต่ปลายผมเรื่องบริสุทธิ์ตั้งแต่ปลายผมถึงฝ่าเท้าเรื่องต่ำสุดเรื่องต่ำสุดตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงปลายผมเรื่องบริสุทธิ์ทุกส่วนนี้ไม่มีอะไรสะอาดอยู่เต็มด้วยความสกปรกโสโครกตัวนี้ที่มีผมด้วยสวยนะปล่อยไว้7 วันเนี่ยเดินขึ้นทางไหนหมาจามพักไม่ใช่คนจามนี่หมาจามขนาดหมาจามนี่เด่นแล้วเห็นไหมเพราะอะไรเพราะไอ้ที่เนี่ยที่ไทยที่แรงก็ทำเป็นนิสัยเลยทางไอ้นั่นต้องเชื่อว่ามันสกปรกผิวพรรณต่างๆเนื้อหนังที่เป็นต้นหนังเนี่ยคนเราสวยจริงๆที่หนังกำพร้านิดเดียวมันบางไม่ถึงครึ่งเซนครึ่งมิลถ้าหนังลอกไปแล้วอะไรก็หมดท่าดูไม่ได้เจ้าหนังที่ว่าสวยเนี่ยเราไม่อาบน้ำสัก3 วันดิเดินเนี่ยไปนั่งกลางวงรับลมนั่งสบายไม่มีใครเขานั่งไกลว่างๆเอาอย่างนั้นเลยมาที่นี่มันเด็กกันมากก็ไม่อาบน้ำไม่7 วันซึ่งเลยนั่งตรงรับรองไม่มีใครเข้าไปเด็กแค่ระวังอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งต้องเป็นมากกว่าไม่อาบน้ำมากกว่าเราจะทนยังไม่ไหวนะก็ลงความพิจารณาว่าร่างกายทุกส่วนมันเป็นด้วยความสกปรกโสโครกนอกจากนั้นก็เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้อันนี้คือวิปัสสนาญาณมันไม่เที่ยงเกิดแล้วไม่มีการทรงตัวมาทุกข์ทุกวันทุกครั้งร่างกายเป็นไม่ได้ความทุกข์ที่เราทุกข์ทั้งหมดเราใส่ร่างกายเป็นสำคัญความหิวมาจากร่างกายความป่วยไข้ไม่สบายมาจากร่างกายเดือดร้อนในการเงินมาจากร่างกายน้ำมันไม่ไหลมาจากร่างกายร่างกายแห้งไม่มีน้ำมันเลยก็ลงความว่าความแก่ก็มาจากร่างกายทุกประการพัดพลาดจากของรักของชอบใจก็มาจากร่างกายเรามีทุกขเวทนาหนักที่จะตายก็เพราะมีร่างกายถ้าเราไม่มีร่างกายการอย่างนี้ไม่มีต่อไปนี้ก็ต้องเข้าสังโยชน์ข้อที่ 1เป็นตัวตัดกิเลสคือสกายทิฏฐิก็ต้องพิจารณาตามความเป็นจริงว่าร่างกายในความจริงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเนี่ยเราอรหันต์นะร่างกายถ้าเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราไม่ต้องการให้ร่างกายสกปรกมันจะสกปรกไม่ได้ก็ต้องไม่สกปรกเราไม่ต้องการให้ร่างกายเป็นแก่มันก็จะแก่ไม่ได้
ไม่ต้องการให้มันป่วยก็ยังป่วยไม่ได้เราไม่ต้องการให้มันตายก็ตายไม่ได้ถ้ามันเป็นของเราจริงเราต้องบังคับได้แต่ถ้าว่าร่างกายที่เราไม่สามารถจะบังคับได้เลยจากความเป็นเด็กก็ต้องการความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่ได้แน่พอเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วไม่อยากแก่ร่างกายก็ไม่ยอมก็มีความหมายตั้งใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเป็นแค่เรือนร่างที่อาศัยเขาจิตใจชั่วคราวเท่านั้นเป็นบ้านเช่าหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกเราไม่ต้องการมันอีกถ้าร่างกายนี้สลายตัวอะไรเราเพื่อที่จะมาและกายเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานนี่อารมณ์อรหันต์เป็นของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในฐานะที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์บอกว่าพวกท่านเน้นหนักในศรัทธาจริตและกระบวกพุทธจริตคือมีความฉลาดในฐานะนี้พระองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงตรัสมาอย่างนี้แสดงว่าชนว่าควรจะรักษาความดีของตนให้ทรงตัวอย่าลืมนะหนึ่งพุทธานุสติยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยปัญญาอันนี้ไม่ต้องตื่นกันแล้วทุกคนพร้อมสองธรรมานุสติยอมรับนับถือพระพุทธธรรมด้วยปัญญาและปฏิบัติตามอันนี้ก็พร้อมแล้วสามสังขานุสติยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาอย่างนี้ทุกคนพร้อมแล้วสี่วิลานุสติทุกคนก็พร้อมจะมีการปกป้องตั้งเป็นของธรรมดาพยายามให้ปกป้องหนักนะมันเป็นของธรรมดาถ้าทรงศีลได้จริงๆการทั้งเสริมก็ย่อมมีเหมือนกันแต่ว่าศีลนี้จะขาดด้วยเจตนาถ้าไม่ตั้งใจเดินไปเหยียบสัตว์ตายก็เบี่ยงของหนักเพราะคนมาพอดีในตอนนั้นเขาก็พบศีลไม่เข้าตายจริงๆศีลเราไม่ขาดนะศีลเราไม่ขาดก็ไม่เชื่อบกพร่องในศีลเพราะเจตนาไม่มีวาจาที่บรรดาท่านพุทธบริษัทกล่าวว่าหนักใจมากเรื่องวาจาอย่าลืมว่ามุสาวาทแต่จะเป็นมุสาวาทจริงๆต้องเป็นวาจาที่ทำลายประโยชน์ถ้าเป็นวาจาที่รักษาประโยชน์อันนี้ศีลไม่ขาดจะนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงมั่นใจในความดีของตนในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความมั่นคงในความดีการศึกษามาแล้วถ้าตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงทรงเจอว่าหนักไปด้านปรมัตถ์บารมีจงตั้งใจรักษาความดีของตนไว้สิ่งที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศีลเท่านั้นนอกนั้นสมบูรณ์ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วยังมีอนุสติที่เกิดคืออุปสมานุสติติกำลังใจที่ต้องการนิพพานนี้ถือว่ามีกำไรมากด้วยขอบรรดาท่านผู้บริสุทธิ์ตั้งใจไว้ดีว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปซึ่งที่ว่าศีล5รายการเราจะไม่ยอมปกป้องเด็ดขาดด้วยการทั้งเผลออาจจะมีแต่ตัวการทั้งเผลอก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาคิดว่าศีล5มีอะไรบ้างวันนี้เราจะไม่ยอมละเมิดตลอดวันนะแล้วเวลาก่อนจะหลับก็พิจารณาดูว่าวันนี้เราพลาดศีลข้อไหนบ้างถ้าพบจุดพลาดก็คิดต่อไปเวลาจะไม่ยอมละเมิดจุดพลาดตื่นขึ้นมามันคือเรื่องที่ตอนเช้าก็คิดอย่างนั้นก่อนหลับก็ทำอย่างนี้นานไม่เกิน3 เดือนทุกคนจะมีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงในศีล5และความเป็นพระโสดาบันก็มีกระทำแน่ในฐานะที่มีอุปมานุสติกรรมฐานประจำใจอย่างนี้ก็มีผ่านไปได้แน่ตอนนี้ไปธรรมดาท่านพุทธบริษัทท่านตั้งใจสมาทานศีลและตั้งใจสมาทานท่านบอกวัดไหนก็ทำได้ถ้าไปที่ไหนไม่สะดวกก็ไปวัดเทพรินแต่ท่านสามารถที่จะมาถึงได้แล้วก็เรื่องผ้าขาวอันนี้ได้กี่ไม้ได้9 ม้วนที่ได้เท่านั้นแหละ9 ม้วนท่านก็บอกว่าอนุสติทั้ง7รายการที่พูดมาแล้วเนี่ยคำว่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึงนะคือว่าอย่าไปใช้เฉพาะเวลาที่นั่งทำสมาธิ
ใช่เพราะเวลาที่นั่งทำสมาธิอันนี้ไม่ถูกต้องคำว่าอนุสติแปลว่าการนึกถึงตามปกติเรานึกถึงยอมรับพระถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ถ้าตามนึกถึงศีลว่ามีเจตสิกขาบทมันจะรักษาครบถ้วนความเคารพตามนึกถึงการทานนุสติกรรมฐานคิดว่าใครมีความทุกข์ยากลำบากเราพร้อมจะสงเคราะห์ตามกำลังและเทวตานุสติก็ตามนึกถึงความดีของท่านว่าคนที่จะเป็นเทวดาได้ก็มีคุณธรรมสำเร็จการคือหนึ่งอีริความละอายแต่ความชั่วแล้วโอตตปะความเกรงกลัวถึงความชั่วได้ผลไม่ทุกข์ทั้ง6รายการนี้แล้วก็7รายการที่บอกว่ามีความแถมในอารมณ์ของบรรดาพวกเราคืออุปสัมมานุสติคือได้แก่การนึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์เพราะว่าคำว่าตามนึกถึงนี่ไม่ใช่ไปตามนึกตรงทั้งไม่ต้องพูดกับใครไม่ใช่นั้นนะนั่งนึกอย่างเดียวจริงก็ไม่จริงพูดก็ไม่จริงไม่ได้เพราะว่าให้อารมณ์ทรงตัวถ้ามียามว่างเมื่อไรก็มีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์คุมศีลเป็นปกติหรือว่าไม่ใช่ต้องเลยทั้งวันกรรมฐานอนุสติทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องนั่งขัดสมาธิให้จิตทรงตัวในขณะที่เราทำงานอยู่และนั่งอยู่เราจะไม่ปรามาสพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นต้นเราจะไม่ละเมิดศีลเราพร้อมในการให้ทานตามควรการให้ทานนี่ไม่ใช่การให้ทานเกินสมควรนะถ้าให้แล้วเราจะเดือดร้อนภายหลังนั้นไม่พอกินไม่พอใจอันนี้ไม่ควรให้พระพุทธเจ้าทรงตำหนิเพราะบุญยังไม่สมบูรณ์แบบถ้าให้แล้วต้องให้แต่ของคุณคือเราไม่เดือดร้อนแต่ความดีรู้เทวดานี่ต้องไปจำใจว่าขึ้นที่ว่าความชั่วเราจะไม่ทำทั้งต่อหน้าและรับหลังอายความชั่วและอายผลของความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วอันนี้พานี่ยอมรับในลมว่าเราต้องการปฏิภาณถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นเวลานั่งสมาธิกับสมาธิทำจิตสงบจะใช้บทไหนภาวนาก็ต้องตอบว่าบทไหนก็ได้ตามใจชอบเพราะเวลานั้นในการยับยั้งอารมณ์ของนิวรณ์เวลานั่งสมาธิยับยั้งนิวรณ์5ประการคือ1ความรักในระหว่างเพศ2ความโกรธ3ความง่วง4จิตโง่ด้าน5สงสัยการทำสมาธิมีในการยับยั้งนิวรณ์5ประการไม่รบกวนใจชั่วคราวเพื่อจิตเลยสุดแล้วก็อันนี้จะเป็นได้ด้วยปัญญาญาณทำยังไงด้วยปัญญาญาณนี้จะทำขึ้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์ถ้าทำเลยกำลังนี่ไม่เป็นประโยชน์เอาแค่พอกำลังด้วยปัญญาญาณขั้นต้นเรามีอนุสติอยู่แล้วนี่ก็มีอยู่แล้วด้วยปัญญาญาณคือวิปัสสนาญาณขั้นต้นในแก่พระอริยเจ้าขั้นต้นถ้าทุกคนโสนุสติ4ประการในครบถ้วนก็เป็นโสดาบันแล้วหลังจากนั้นใช้วิปัสสนาญาณตัวสุดท้ายเรียกว่าหมวดสุดท้ายคือการตัดวิชาได้แก่อุปสมานุสติกรรมฐานความจริงชื่อนี้ไม่นึกถึงนึกไม่ออกไม่เป็นไรให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์โลกทั้งโลกไม่มีอะไรเหลือคนก็ตายหมดสัตว์ก็ตายหมดวัตถุธาตุก็ตายหมดอย่างนี้ท่านเรียกว่าเรียกอะไรดีได้บอกไหมเป็นอรูปฌานในอากินจัญญาเจตนิทานที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับลูกศิษย์ของพราหมณ์ภาวรีเขาถามว่าคนต้องการปณิพพานให้มีอะไรต้องใช้อะไรเป็นอารมณ์พระพุทธเจ้าบอกใช้อากินจัญญาเจตนิทานเป็นอารมณ์อันนี้คืออรูปฌานเนี่ยอรูปฌานตัวนี้ไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาผีไม่ใช่นะต้องใช้เป็นอารมณ์คือมีความรู้สึกเห็นคนทุกคนและคนทั้งหมดก็ตายหมดเราก็ตายเขาก็ตายคนที่เกิดในโลกนี้ไม่มีใครเหลือสัตว์ทุกประเภทตายหมด
บ้านเรือนอาคารต่างๆสร้างแข็งแรงแบบนั้นตามในสุขภาพในทางเราไม่ต้องการโลกนี้แล้วเราก็ไปทำการเทวโลกและพรหมโลกจุดที่เราต้องการจริงๆนั่นคือนิพพานนี่เป็นทั้งอรูปฌานและเป็นวิปัสสนาญาณตัวสุดท้ายและเป็นอุปสมานุติกรรมฐานด้วยให้กำลังตามนี้นะแล้วก็เมื่อกี้นี้ขณะที่ทำกรรมฐานกันเมื่อคืนนี้แต่มาไม่ไหวเหมือนกันงงเงียพูดอะไรบ้างไม่รู้เลยวันนี้พอมีแรงนิดหนึ่งขณะที่ท่านทำกันก็ทำไปบ้างพอจนเลือดก็ย่องขโมยดูใจคนไม่ย่องไหนย่องอยู่ตรงนี้ดูครับเห็นจิตสว่างจ้าดีมากก็รู้สึกว่าถ้ากำลังจิตสว่างนี่ก็รู้สึกว่าได้เปรียบในการเกิดถ้าจิตมันดำมืดแล้วก็เสียเปรียบในการเกิดพอการเกิดมาแล้วเราพ้นจากอบายภูมิมาแล้วบางคนหรือหลายคนอาจจะมาจากเทวดาด้วยผมบางท่านอาจจะขย่องแย่งโผล่จากอบายภูมิก็ได้ในเมื่อเราไม่มาจากอบายภูมิมาจากเทวดาด้วยผมถ้าเราไปอบายภูมิเราก็ขาดทุนถ้าขึ้นจากอบายภูมิมาแล้วมาถึงมนุษย์กลับไปอบายภูมิอีกเราก็ขาดทุนเป็นการที่จิตทุกท่านส่วนใหญ่เลือกส่วนมากก็คือมากกับมีความสว่างสบายจ้าคล้ายกับไม่ใช่แสงเทียนมันเหมือนกับแสงหลอดไฟฟ้าอย่างนี้ก็ถือว่าได้เปรียบขอทุกคนรักษาความดีนี้ไว้อะไรบ้างที่มันบกพร่องพยายามแก้ไขให้มันตรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศีลนอกนั้นไม่มีอะไรความจริงกำลังจิตจะสว่างนี่มันยากโดยมากเห็นอย่างเก่งเลยสี่ก็ดีเป็นเย็นหลอกเล็กๆอันนี้ยังสู้ไม่ไหวถ้าอย่างนี้ยังสู้ไปยังคุมไม่ได้ถ้าเผลอแป๊บเดียวหลงไปภูมิเลยถ้าจิตสว่างมากนี่มีการพ้นอบายภูมิได้ 99% หรืออีก%เดียวที่จะก้าวลงอบายภูมิด้วยความเต็มใจเลยออกไปแม่อบายภูมิถ้าไม่เต็มใจเขาไม่ไปกันนะทำให้ 99% เราได้เหลือ%อยู่นั่นก็หมายความว่าท่านผู้ใดยังทรงศีลให้ครบถ้วนไม่ได้ยังใช้คำว่าพระโสดาบันไม่ได้เราไว้ใจตัวเองไม่ได้อาจจะพลาดอะไรก็ได้ถ้าทรงศีล5บริสุทธิ์ข้อเดียวพวกเราได้ปรับปรุงข้อเดียวอย่างอื่นนี้ครบหมดแล้วแต่ว่ามีมากท่านที่มีศีล5บริสุทธิ์ครบมานานแล้วไม่ใช่ไม่มีนะที่นั่นเนี่ยเขามีแล้วก็คบมานานแล้วใครบ้างที่รู้จักหน้าแต่ไม่รู้จักชื่อเพราะเขาไม่เขียนชื่อบนหัวคุณมองไปมองแค่หัวเลยใช่ไหมมองแค่หัวเพราะหน้าไปดูที่หน้าผากเขาไม่มีชื่อก็เลยไม่รู้ชื่ออะไรบ้างแล้วก็บางรายกำลังจิตเลยไปเลยศีล5ไปถึงขั้นรักษาจะหมดสิทธิ์ก็มีที่มานั่งอยู่ที่นี่ถ้าอารมณ์ทรงกำหนดจิตอันนี้เขาไม่เรียกว่าโสดาบันเรียกสิทธาคามีเป็นพระอริยเจ้าขั้นที่2และบางท่านทรงศีล8บริสุทธิ์ถ้าทรงศีล8บริสุทธิ์นี่เขาไม่เรียกสิทธาคามีนะเขาเรียกอนาคามีอนาคามีขั้นมรรคไม่ใช่ผลอนาคามีมรรคถ้าทรงศีล8จริงๆด้วยความเต็มใจและก็ไม่ลำบากใจในการรักษาศีล8และก็ตั้งใจรักษาความดีครบถ้วนมีสมาธิพอควรรักษาศีลได้ดีมีวิปัสสนาญาณพอควรคือมีปัญญาพอควรจิตใจรักนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกอนาคามีมรรคใครมีบ้างก็ไม่ทราบก็ดูแล้วกันนะเห็นแต่หัวเห็นแต่หน้าผากไม่เห็นชื่อในใครเลยทีหลังเห็นชื่อที่หน้าผากนะ
ที่จะบอกชื่อให้รวมความว่ากำลังใจของบรรดาญาโยมก็มีต่อบริษัทดีมากต้องถือว่าดีมากแต่สำหรับท่านที่ยังพอพลาดอยู่บ้างพอมีอาจจะใหม่ที่ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรพระพุทธเจ้าบอกการพบคนเช่นใดก็เป็นเมื่อคนเช่นนั้นถ้าเราพบคนที่มีศีลบริสุทธิ์ไม่ช้าแล้วก็ศีลบริสุทธิ์พบคนที่หวังพระนิพพานเป็นปกติไม่ช้าแล้วก็หวังนิพพานที่เดียวกับเขาเป็นขอบรรดาท่านผู้บริสุทธิ์ทุกคนโปรดทราบบางคนจะบอกว่าเวลาทำสมาธิจิตจะไม่สงบคิดนั่นคิดนี่ทำอะไรคิดก็ไม่ได้คิดเห็นไหมจิตในสภาพยิ่งกว่านี้แต่เมื่อเวลาดูจิตดูใจเนี่ยเขาไม่ดูจิตสงบเขาดูจิตสะอาดกันจิตคิดน้อยคิดดีบ้างในชีวิตของธรรมดาเขาดูความสะอาดของจิตไม่คิดแต่ว่าไม่หนักในด้านอกุศลอารมณ์เดิมที่เราทรงตัวมันหวังอะไรอยู่ตัวนี้มันทรงตัวมันหนีไม่ได้จะเรียกว่าการดูกำลังใจที่ทำสมาธิเราติดต่อแบบคนที่อันดีไม่ได้เลยเวลาทำปั๊บคิดโน่นคิดนี่คิดนี่คิดนั่นแต่มันไม่คิดด้านอกุศลหนักอันนี้ไม่เป็นไรถ้าจิตใจส่วนใหญ่เราทรงไว้ถึงความดีหวังให้ความอารมณ์นี้จิตสะอาดมากต้องดูตรงนี้นะอย่าไปคิดว่าแหมเราไม่นั่งหลับตาพิจิตทรงเพ่งอันนี้ไม่มีจิตของพระองค์เดียวที่ทรงเพ่งไม่ขยับไปไหนเลยคือจิตพระพุทธรูปใช่ไหมไปถามเนี่ยจะไม่คิดอะไรนั่งก็นั่งทรงเพ่งไม่เหลียวซ้ายไม่เหลียวขวาด้านหน้าก็ยังไม่เหลียวจิตมันจะคิดอะไรแล้วพระพุทธเจ้าพอทรงชีวิตอยู่ให้บอกคิดไม่ใช่อะไรคิดแต่ก็พระพุทธเจ้าทรงคิดอย่างเดียวว่าจะบุคคลใดจะได้บรรลุธรรมาภิสมัยบ้างหรือว่ามีดวงตาเห็นธรรมบ้างไอ้คำว่าธรรมาภิสมัยนั่นคือใครจะได้พระอรหันต์บ้างจะเรียนนะแต่ว่าธรรมาภิสมัยในบาลีเนี่ยไม่ใช่พระอรหันต์เรื่องใครจะได้ดวงตาเห็นธรรมบ้างนั่นก็จะเป็นโสดาบันขึ้นไปให้คิดอย่างเดียวเท่านั้นคิดแล้วได้เห็นหน้าแล้วรู้จักแล้วได้อยู่สถานที่ไหนรู้ชื่อแล้วให้ก็ไม่สูตรต่อไปว่าคนนี้เดิมทีเดียวแล้วทำบุญอะไรไว้ในอดีตบุญที่มีกำลังสูงคอยได้บรรลุธรรมาภิสมัยหรือว่าเป็นได้ดวงตาเห็นธรรมต้องดูถึงเก่าบุญเนี่ยเขาทำไม่มากไม่ทำไม่น้อยแต่ว่าไอ้บุญที่มีความสำคัญพอที่จะรู้ว่าผลนั้นตรงไหนอะไรแน่เมื่อท่านทราบแล้วท่านเสด็จไปที่จุดนั้นโดยเฉพาะพอที่จุดนั้นเฉพาะก็พูดกันไม่มากคนนั้นก็บรรลุมรรคผลทันทีไม่รู้มรรคผลแล้วไปไหนเลิกว่าทั้งเลิกตัวรู้แล้วตัวอย่างท่านอะไรจุลบรรทกท่านจุลบรรทกชาติหลังนี่จอมโง่หรือว่าจอมโง่แต่ก็หมายความว่าพี่ชายให้ท่องคาถาเจริญพุทธคุณคือดีอิติปิโสบทต้น4 เดือนท่านจำไม่ได้แต่ว่าพอพี่ชายไล่ไปหาพระเจ้าไอ้คาถานี้เกี่ยวกับทำเดี๋ยวเป็นอรหันต์เพราะมีสมิทายญาณแล้วเก่งมากก็มีพระไปถามพระเจ้ากับกล่าวถึงโทษเก่าว่าที่จุลบรรทกต้องเป็นคนโง่และไม่ใช่โง่ชาติหลังนี่นะโง่มาหลายชาติก็เพราะว่าในชาติก่อนน้อยเคยเป็นพระตัวมีปัญญาดีท่องอะไรประจำได้ง่ายไปเจอพระองค์หนึ่งท่านท่องคาถาสวดมนต์หรืออะไรก็ตามดูท่องแล้วก็จำไม่ได้เป็นน้ำมันหัวเราะเยาะกันหน่อยเดียวเลยโง่เท่าไหร่ชาติแล้วก็ตอนที่เป็นอรหันต์ก็เดี๋ยวเป็นอรหันต์พระเจ้าตรัสว่าในสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยดึกดำบรรพ์มันนานมากเลยต้องถอยหลังก็เป็นแสงกลับใช่ไหมสมัยนั้นท่านจุลบรรทกเป็นพระราชาวันหนึ่งเรียกพระนครให้เรียกนครหน้าคนเดินขบวน
เดินไปในหมู่เมื่อพระราชาไปเมื่อไประหว่างทางมันร้อนเหงื่อก็ไหลท่านมีผ้าสำหรับเช็ดหน้าจะเป็นผ้าขาวเช็ดไปเช็ดมาที่ไหนใครมันก็ติดเชื้อก็เลยเข้าหมองผ้าก็เข้าหมองก็มาคิดในใจว่าร่างกายของคนมาสกปรกอย่างนี้คือแค่นี้นะท่านพระพุทธเจ้าบอกคิดเท่านั้นแล้วไม่ได้คิดอีกท่านถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณตัวสำคัญเป็นจุดบรรลุมรรคผลเวลาที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าจะให้พระกรรมฐานก็ส่งผ้าเช็ดหน้าของขาวผืนหนึ่งให้ภาวนาว่าตัวเราและชาวเราติแล้วภาวนาไม่สำคัญได้ใช้มือคึงผ้าขาวไปคึงไปคึงมาคึงมาไปเดี๋ยวมองผ้าขาวมันก็จะเริ่มไม่ขาวนี่เลยใครมันจับให้กลับมาพิจารณาว่าร่างกายของเราถ้าสกปรกขนาดนี้คือเมื่อกี้นี้ผ้าขาวสะอาดก็คึงไปคึงมาเหงื่อใครมันจับให้เหงื่อใครก็มาจากร่างกายของเราเองแล้วร่างกายเราสกปรกยิ่งแค่นี้สำเร็จอรหันต์เพราะไม่ถึงนิพพานญาณรวมความว่าการบำเพ็ญบุญของแต่ละบุคคลพระพุทธเจ้าดูจุดสำคัญแต่เวลาที่ใช้เจโตปริยายของพระทุกองค์ก็ต้องใช้ในจุดนี้เหมือนกันเวลาดูจิตของบุคคลทั้งหลายเขาไม่ดูจิตสงบภาวนาว่าอย่างไงคิดไปยังไงเขาไม่เกี่ยวกันเกี่ยวว่าอารมณ์จิตจริงๆสะอาดและสงบเท่านั้นถ้าจิตสว่างจ้าแสดงว่าจิตสะอาดมากท่านพวกนี้มีหวังไม่ได้ผ่านไม่ได้สละจิตต่อไปนี้ไปขอทุกคนตั้งใจรับพรธรรมาสัมพุทโธในใจตั้งทางผู้ใหญ่ตั้งทางโดยยกเกินวันนี้เป็นวันที่3ก็ขอพูดกรรมฐานตามจริตเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก่อนจะลงมาพระท่านก็บอกว่าคณะพวกเราทั้งหมดเป็นผู้หนักในศรัทธาจริตกับพุทธจริตพอทราบว่าความจริงและจริตเนี่ยถ้าพระสงฆ์สาวกไม่สามารถจะพยากรณ์ได้ถ้าพยากรณ์ได้ถูกก็ไม่ได้แน่ทางนี้เพราะอะไรไม่แต่ภาษาที่บุตรคืออัตถาบุญเบื้องขวาซึ่งมีปัญญาเลิศที่สุดในพุทธศาสนายังย่องแอบให้กรรมฐานที่เจริญเห็นไหมลูกชายพระลูกชายเป็นช่างของซึ่งการจะทราบจริตของคนก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าโดยตรงแต่การเจริญกรรมฐานตามจริตที่มีผลเร็วมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นนักปฏิบัติทั่วไปที่ศึกษากรรมฐานที่ครบก็จะต้องมีความต้องการว่าใครหนอมีจริตแบบไหนถ้าแนะนำให้จริตถูกต้องก็จะไปเร็วมากจริตที่ได้เปรียบที่สุดก็คือศรัทธาจริตกับพุทธจริตทั้งสองจริตนี้ถ้าบุคคลใดมีจริตทั้งสองประจำใจเป็นนักปฏิบัติที่ได้เปรียบมากเพราะว่ามรรคผลที่พึงได้จะได้รวดเร็วมากศรัทธาจริตก็มีบุญมาว่าคนชอบอยากได้มากใช่ไหมใครให้อะไรมาที่โกยจะพึ่งไม่กอบหรือโกยเลยเอาทุกอย่างทั้งนี้ก็เว้นไว้แต่ผู้ให้จะให้ผิดเองเหมือนกันและถ้าประกอบไปด้วยพุทธจริตคือตัวปัญญาคือมรรคผลจริงๆจะเกิดได้จากพุทธจริตถ้ามีพุทธจริตประกอบด้วยมรรคผลจะได้เร็วมากสำหรับราคะจริตก็ดีโทสะจริตก็ดีโมหะจริตก็ดีวิตกจริตก็ดีทั้งสี่จริตที่ถ้าจะได้รู้หามรรคผลใช้เวลายาวมากแล้วก็ต้องใช้อารมณ์หนักมากฉะนั้นคนที่มีศรัทธาจริตเป็นผู้นำ
กับบุคพุทธจริตนี้ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีบารมีซึ่งคุณมากคือทำความดีมากคำว่าศรัทธาจริตแปลว่าชอบเชื่อในฟังแล้วเชื่อแต่ไม่ชอบเชื่อของใช้ที่เขาจะเอาไปไหนมันคือซื้อของเชื่อแล้วไม่จ่ายสตังค์ไม่ช่วยใช้ไม่ใช่ศรัทธาจริตนี่คือขี้เหนียวจริตขี้เหนียวจริตไม่มีในกรรมฐานนะศรัทธาจริตชอบเชื่อแต่ก็แนะนำอะไรมาก็เชื่อแต่ว่าถ้าเป็นศรัทธาจริตอย่างเดียวหนักมากไม่มีพุทธจริตควบอย่างนี้แย่เหมือนกันก็เชื่อโดยการไร้เหตุไร้ผลแต่ว่าคณะพวกเราคงไม่เป็นแบบนั้นหลายปีมาแล้วที่เข้าไปเฝ้าพระบาทที่หัวที่บางสูงจิตได้ก็บอกว่าลูกศิษย์หลวงพ่อทั้งหมดเป็นศรัทธาจริตทั้งหมดโอ้โหใช่แต่ว่าพวกนี้มีศรัทธาประกอบด้วยปัญญาโดยใช่ลงที่ยิบเลยเพราะว่าคนที่มีศรัทธาอยู่เฉยๆเนี่ยเขาเชื่อได้ชั่วก็เชื่อดีก็เชื่อแต่พวกเรานี่ชั่วมันก็จะเชื่อจะดีแต่เมื่อคืนนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกก่อนจะลงมาที่พูดเมื่อคืนนี้ไม่ใช่ปัญญาทั้งนั้นเป็นปัญญาคือทำตามคำแนะนำพระพุทธเจ้าท่านที่ไปหาท่านบอกว่าเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่บอกความจริงกันคำว่าบอกความจริงในหมายความถ้ากำลังใจไม่เข้มข้นเนี่ยบอกความจริงก็ไร้ผลแต่กำลังใจเข้มข้นบอกความจริงจะได้ผลมากถ้าไม่เข้มข้นจริงก็มีจริงอย่างสุดไปจริงหรือก็เชื่อได้ท่านบอกว่าคณะของเธอทั้งหมดบริวารของเธอทั้งบริวารแต่พวกของเราจะอยู่รับใช้เป็นผู้หนักในศรัทธาจริตและพุทธจริตก็ถามความจริงศรัทธาจริตท่านเจริญกรรมฐาน6อย่างคือ1พุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าคือเคารพพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ธรรมานุสติเคารพพระธรรมสังฆานุสติเคารพพระอริยสงฆ์สำหรับพระนี่ต้องจำกัดไว้เฉพาะพระอริยสงฆ์ถ้าไม่ใช่อริยนี่จะอยู่เหมือนกันแล้วก็ศีลานุสติเคารพศีลจาคานุสติเคารพทานการบริจาคแล้วก็เทวตานุสติเคารพความดีของเทวดาใน6อย่างนี้ความจริงท่านไม่ได้บอกให้ทำทั้ง6อย่างถ้ากำลังยังอ่อนให้เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะหมายความว่าถ้าเราชอบอย่างไหนมากทำอย่างนั้นเอาใจจดจ่อในสิ่งนั้นใช้ได้มีผลจะเป็นทานเดิมแต่ท่านก็บอกไว้ทีบอกว่าคณะบริวารของเธอเวลานี้ทั้งหมดในจริตทั้ง6ทั้ง5จริตที่ควบได้แน่นอนตรงตัวแน่เหลือแต่สอไปรอลิงสิงนั่นเองถูกว่าแต่ตัวนี้ถูกพ่อไม่แก่แล้วอย่าลืมเอาสอนสำคัญศีลแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนไร้ศีลนั่นไม่ครบในศีลแต่ว่าสำคัญศีลให้มั่นคงให้หนักก็มีจริตก็มีกรรมฐานกองเดียวที่เราต้องระมัดระวังคือศีลถ้ามีศีลบริสุทธิ์ครบถ้วนอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรียกว่าคือศีล5ก็เป็นพระโสดาบันนั้นก็เรียกว่าอีก5อย่างไม่ต้องระวังแล้วครบถ้วนแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ต้องถือว่าเป็นบุญหนักคือพระพุทธเจ้าทรงเทศสอนคนก็มีมรรคมีผลถ้าจะเจาะเฉพาะสิ่งที่บกพร่องที่ท่านเทศจบคนนั้นเป็นพระโสดาบันทาคานาคาอรหันต์ท่านไม่ได้เทศตั้งแต่ต้นยันปลายท่านมองดูจิตใจของคนที่บำเพ็ญกุศลมาแล้วว่ามีบารมีครบถ้วนเป็นปรมัตถบารมีจริงแหละหรือว่าจุดไหนที่ต้องท่านจะบรรจุเฉพาะจุดนั้นเท่านั้น
เมื่อเขาเข้าใจทันจุดนั้นได้ก็ได้มรรคผลตามกำลังของเขาต่อมาก็ถามท่านบอกถามได้ว่าสำหรับพุทธจริตที่มีความสำคัญมากเมื่อคืนนี้ก็เผลอไปก็เผลอเป็นเหมือนกันพุทธจริตจริงๆจะมีกรรมฐาน4อย่างคือ1มรณานุสตินึกถึงความตายเป็นอารมณ์2จตุธาตุฐาน4พิจารณาธาตุ4ในร่างกายและก็3อาหาเรปฏิกูลสัญญาแล้วก็4อุปสมานุสติกรรมฐานใน4อย่างนี้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่ทั้ง4อันดับแรกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะถ้าทำได้จริงกำลังก็ถือว่าครบถ้วนไม่จำเป็นต้อง4อย่างแต่ว่าที่เลยบอกว่าคณะของเธอก็หนักในอุปสมานุสติกรรมฐานอยู่แล้วนั่นคือมีกำลังใจต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์คือ1ใน4กรรมฐานนั่นแหละอย่าลืมว่ากรรมฐานจริตแต่ละจริตพระพุทธเจ้าวางกรรมฐานได้มากไม่ใช่ว่าจำต้องทำทั้งหมดจะทำหน่วยใดหน่วยหนึ่งในกรรมฐานจริตนั้นก็พอดูตัวอย่างลูกชายพระในลูกชายในช่างทองเป็นคนมีโทสะจริตโทสะจริตจริงๆนี่ต้องใช้กรรมฐาน8อย่างคำว่า8อย่างนี้ไม่ต้องใช้ทั้ง8อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้าใช้พรหมวิหาร4ต้องใช้ครบทั้ง4อย่างเพราะเป็นกรรมฐานพิจารณาไม่ใช่ภาวนาแต่พิจารณาที่หมายความคิดไว้เสมอว่าหนึ่งมันจะมีความรักหนึ่งคนและสัตว์เสมอที่ตัวเรา2กรุณาความสงสารให้ทุกข์คนและสัตว์จะมีความสุข3จะมีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครให้คนอื่นได้ดีพอดีอยู่ด้วย4อุเบกขาวางเฉยให้คนอื่นเรื่องทำไม่ซ้ำเติมถ้าพรหมวิหาร4นี้ไม่ใช่ตัวภาวนาต้องคิดเป็นตัวคิดไว้เสมอว่าจะทำอย่างนี้ต้องทำครบ4อย่างต่อมา4ก็คือกสิณ4อย่างคือ1กสิณสีแดงเรียกว่าโลหิตกสิณ2กสิณสีเหลืองเรียกว่าจิตตกสิณ3กสิณสีเขียวเรียกว่าลีนกสิณ4กสิณสีขาวเรียกว่าโอภาสกสิณในกสิณ4อย่างนี้เลือกตัวอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ครบทั้ง4พระพุทธเจ้าทรงให้กสิณสีแดงกับพระลูกชายในช่างทองในชั่วครู่เดียวคือก็ได้บรรลุฌาน4ต่อมาพระองค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำคือทำเป็นนิมิตให้เข้าใจในวิปัสสนาญาณเพื่อไปรันเขามีพระนิพพานญาณนี่ความจริงถ้าทางกรรมฐานทุจริตจะง่ายที่สุดเมื่อก่อนนี้ถ้าฉันจะดาวคือจะเป๋ก็ลงความว่าราคะจริตก็ดีโทสะจริตก็ดีโมหะจริตก็ดีทั้ง3จริตที่เดินทางอ้อมมาการเดินทางตรงก็หาความเป็นพระอริยเจ้าในพระนิพพานก็ได้แก่ศรัทธาจริตกับพุทธจริตดังนั้นเมื่อทุกคนและส่วนใหญ่ในที่นี้มีกำลังศรัทธาจริตเป็นตัวนำถือว่าได้เกิดมากและเวลานี้ก็มีพุทธจริตเข้ามาประกอบคือตัวต้องการนิพพานก็ถือได้เกิดฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจุดที่พระพุทธเจ้าต้องการว่าจริตทั้งสองในการเราครบถ้วนให้ระมัดระวังจริงๆให้ตัวยิงคือศีลก็ตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์ด้วยการทรงศีลให้บริสุทธิ์ก็หลายคนที่เขาบริสุทธิ์แล้วในที่นี้มีเยอะไม่ถึง105บางคนก็รักษาศีล6ได้ด้วยในตัวอีก2ตัวหายไปถ้าหายแต่ศีล6ศีล7ศีล8 3ตัวนี้หายไม่เป็นไรแต่ในช่วงระหว่างศีล5นี่ย้ายหายทรงให้ครบตัวว่าพระสัทธาจริตเป็นองค์ของพระโสดาบันโปรด
ตัวโสดาบันก็ไม่มีอะไรเคารพพระพุทธเจ้าจริงเคารพพระธรรมจริงเคารพพระอริยสงฆ์จริงไม่สงสัยในความดีของท่านและก็มีศีลบริสุทธิ์ถ้าโสดาจริงๆมีแค่นี้ง่ายนิดเดียวใช่ไหมศีลกับปานาติปาตาเวก็ไม่นับทั้งคันยุงมายุงไปยุงมาตีเวใช่ไหมไอ้ในกับปานาติบาตเหมือนกันก็ไม่นับที่ในกลุ่มคนที่นั่งนี่หนักมากจริงๆคือมุสาวาทไม่บอกที่เรารู้นะเปล่าคุณเนี้ยถามพวกเราเปล่าหูเสียวเจ้าแก่ๆว่าหูเปล่าแต่นั่นนี่เขาไม่ถือมุสาวาทเลยคำว่ามุสาวาทจริงๆให้เข้าใจว่าต้องพูดทำลายประโยชน์เขาถ้าพูดไปยังไม่ทำลายประโยชน์เขาไม่ถือว่าเป็นมุสาวาทอย่างตัวอย่างที่เคยยกให้ทราบเมื่อในการก่อนว่าสมมติว่าคนสองคนเขาทะเลาะกันแล้วอีกคนหนึ่งก็มาหาเราก็มานั่งเล่นทาอะไรนั้นอยากจำได้ว่าเราก็เต็มที่เลยระบายความรู้สึกแล้วก็ยกโทษในวีต่างๆจริงบ้างไม่จริงบ้างพอคนนั้นไปไล่คนหนึ่งเข้ามาหาว่าเขาเล่นทาอะไรกันบ้างถ้าเราพูดตามความเป็นจริงเนี่ยสองคนจะทะเลาะกันใหญ่ถ้าเราพูดไม่จริงเป็นการสาวาทไว้ก็ต้องดูประโยชน์ถ้าพูดเพื่อรักษาประโยชน์ไม่เป็นมุสาวาทเป็นเมตตาบารมีก็ต้องตอบว่าเปล่าไม่รู้อะไรนี่ทั้งพูดกับฉันต่างธรรมดาไอ้ธรรมดาคือด่ากันฝ่ายศัตรูมาด่าฟังคนเธอพูดกับฉันแบบธรรมดาไม่มีอะไรหมดเรื่องใช่ไหมอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นมุสาวาทถือว่าเป็นการรักษาประโยชน์คนสองคนนี้จะไม่โกรธกันนี่ไปกว่าเดิมเป็นเมตตาบารมีถ้าว่าพูดแบบนี้มีตัวอย่างที่ไหนบ้างเยอะเลยหลายตัวอย่างนะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างภาษาลีบุตรพูดกับธรรมิกาโจรแต่นั่นก็เป็นการบังเอิญถ้าธรรมิกาโจรท่านฉลาดให้กระลงนรกบังเอิญให้โง่เลยท่านเป็นพระโสดาบันไปเลยก็ธรรมิกาโจรได้ฆ่าคนเป็นหมื่นมากกว่าองค์ที่มันมากท่านจิตโจรก็ฆ่าคนต่อมาเป็นพิเศษฆ่าตามบาลีว่าฆ่าคนเลย10,000 คนโยน500เข้ามาทุกตัดคอหมดถึง500ความจริงถึงแม้ว่าจะเป็นพิเศษฆ่าก็ต้องบาปคือการฆ่าเขาจะรู้ว่าการฆ่าเขาเพราะการรับจ้างจากพระราชารับจ้างฆ่าต้องบาปแต่ในเมื่อภาษาที่บุตรเข้าไปสงเคราะห์ท่านเทศกันแรกฉันข้าวอิ่มแล้วนี่มีแรงเทศใช่ไหมความจริงท่านตั้งใจไปโปรดถ้าท่านไม่เห็นมรรคผลท่านไม่ไปโปรดเพราะท่านไปเกิดมาไม่ได้รู้จักหน้ากันเลยท่านทราบว่าตามพิกัดโยนเวลาวันนี้จะได้พระโสดาบันและลีลาการสงเคราะห์จะพูดอย่างไรว่าดันดิสมิทายานมีความฉลาดมากต้องพูดให้ถูกใจพอก็ไปแข่งข้าวเสร็จแต่ในตอนต้นเธอแสดงความเมตตาก่อนต้องทำให้กระโจนอยากกินข้าวตุ้มญาติมาหลายปีไม่ได้กินให้ลูกสาวทำให้พอทำผ้าจะกินจะเปิดข้าวพระตัวหน้าประตูบ้านเลยไม่ใช่หน้าประตูรั้วนะคนบ้านเนี่ยหน้าประตูบ้านเรายืนก่อจะเห็นหน้าต่อตายจริงแล้วก็ได้เกิดมาไม่เคยทำบุญในเมื่อพระคุณเจ้ามาขนาดนี้ถวายให้ดีกว่าทำบุญเถิดถ้าจะเรียนสมาชันภาษาที่บุตรท่านเป็นพระฉลาดท่านรู้ว่าตานิกาโจรมีความกระหายในอาหารประเภทนี้เมื่อได้กินมาไม่ได้กินมาก่อนอยากกินมานานเวลาท่านเปิดข้าวไปตาท่านก็จะเลืองดูตอนนิกาโจรนี่อยากกินมาหลายปีพอจะกินสักทีเพราะขัดคอเลยแกก็ไม่เป็นมือน้ำลายหยดน้ำลายไหลเจ้านี่เลยว่าเป็นปัสสาวะอันนี้
น้ำลายไหลพระสารีบุตรก็หยุดฉันถามไม่โยมมีความกระหายหรือโยมบอกผมอยากกินมาหลายปีแล้วครับแต่วันนี้อยากจะกินให้เต็มที่เป็นคุณเจ้ามาก็เลยทำบุญให้ถามว่าโยมอาหารที่โยมให้เนี่ยถ้าจะมาแล้วใช่ไหมขอใครถ้าจะมาจะให้กับใครโยมจะว่าไหมผมบอกจะว่ายังไงครับพระคุณเจ้ามีสิทธิ์ของท่านให้ไปขอหยิบชามมาเปล่ามาลูกหนึ่งก็ต้องแบ่งให้ครึ่งเลยภาษาที่หลุดก็ฉันตาโยกกินว่าแล้วเราเลยต่างคนต่างอินในการทั้งคู่ในการแสดงความเมตตาแบบนี้อันนี้ก็ส่วนก็ซึ้งใจใช่ไหมว่าเรามีความละอายพระมริขันแค่คนเดียวต่อมาเวลาเทศแทนที่จะเทศอานิสงส์ของทานพาไปเทศโทษทุกปานาธิบาตโอ้โหสบายมากคนฆ่าสัตว์แต่ชีวิตโดยเฉพาะอย่างนี้จะฆ่ามนุษย์ก็มีโทษถูกกว่าฆ่าสัตว์เป็นอย่างมากตายไปแล้วไปไหนอย่างเลวที่สุดไปสันตินรกถ้าฆ่ามากๆไปเวทีนรกอธิบายละเอียดออกมากออกจากนรกขุมใหญ่เวทีเรื่องข่าวบริวารออกจากบริวารแต่ผมที่จะดูว่าเลยไหมเทศจะขึ้นกันพายกเรื่องใจเหงื่อแตกหลับก็อะไรนะก็ไอ้ที่ทำไว้มาเรียบร้อยอธิบายเรียบร้อยให้เราไปหยุดถามโยมไปสบายเลยโยมก็บอกว่าไม่สบายฐานมาที่พระพุทธเจ้าเทศเรียบร้อยด้วยการนึกโกงครับผมผ่านหมดไม่ว่าคุ้มไหนผมรอเรียบร้อยหมดฉันก็เลยถามว่าโยมฆ่าคนตั้งใจฆ่าในตนเองและใครใช้ฆ่าตั้งแต่มีการโจรของพระราชาใช้ผมเป็นผู้เด็ดขาดจะถามว่าโยมสมมติว่าโยมเป็นลูกจ้างเขาย่านายก็มีนา100 ไร่เขาใช้โยมทำอยากจะทราบว่าผลในนามันออกมาแล้วโยมจะได้ผลในนาทั้งหมดได้หรือได้แต่ค่าจ้างโยมก็ตอบบอกว่าผมก็ได้แต่ค่าจ้างผลในนาทั้งหมดเป็นของเจ้านายก็ถามว่าในเมื่อการรับจ้างมีสภาพเป็นแบบนี้ที่พระราชาสั่งให้โยมฆ่าคนบาปอยู่กับใครเกินโง่กว่าจะคิดว่าบาปอยู่กับพระราชาภาษาที่หัวก็เทศใหม่แค่ในสงฆ์ของทานจะก่อถือเป็นโสดาบันเห็นไหมอย่างนี้หนักกว่าเปล่าเขาพูดกับฉันธรรมดานะอย่าลืมว่าโมสาวาทเนี่ยจะถูกทำลายได้ด้วยเจตนาทำลายผลประโยชน์ของเขาอย่างสมมติว่าเขาไม่กู้เงินเราเขาก็ยืมเงินเราเจ้าหมอเนี่ยว่าเขายืมหรือกู้ทีไรไม่เคยใช้คืนเลยทีถ้ามากู้เขาถ้าบอกว่ามีมันก็เอาไปเปล่าเสมอถ้าคำว่ากู้เงินเราไม่อยากจะให้ถามมีทางไหมบอกไม่มีคำว่าไม่มีนี่หมายความไม่มีจะให้ไม่มีจะให้ดีอย่างนี้ถือว่ารักษาประโยชน์ของเราและไม่ได้ทำลายประโยชน์ของเขาเขาไม่มีสิทธิ์จะได้เงินอย่างเราฟรีถ้าเขามีสิทธิ์จะได้ฟรีและทำลายประโยชน์ที่เป็นมุสาวาทนี่เรารักษาประโยชน์ของเราด้วยแล้วไม่ทำลายประโยชน์ของเขาไม่ถือว่าเป็นมุสาวาทจะไม่ดีนะไอ้ขายของไม่การระวังซื้อมา1 บาทขาย10 บาทโอ้โหลดไปได้เลยซื้อมา99 บาท99 ตังค์ไปเลยก็บอกเขาที่ว่าต้นทุนมันแพงขายน้อยไปกว่านี้ไม่ได้คำว่าแพงนี่ไม่ใช่ที่จำกัดต้นทุนใช่ไหมมันแค่นี้จาก50ก็รวมความว่าให้ระมัดระวังเฉพาะสิ่ง5เป็นสำคัญเป็นเรื่องต้นนะนี่เป็นองค์ของโสดาบันและอุปสมานุสติกรรมฐานที่บรรดาท่านพุทธบริษัทส่วนใหญ่อาจจะเป็นทุกคนก็ได้ที่นั่งในที่นี้มีความต้องการอยู่แล้วนั่นคือต้องการนิพพานอุปสมานุสติก็คือต้องการนิพพานถ้าตายเมื่อไรเขาปณิพพานเมื่อนั้นเขาเรียกอุปสมานุสติกรรมฐานถ้าอย่างนี้พวกเราก็เป็นฌานอยู่แล้วถ้าถามว่าเป็นฌานเป็นยังไงนั่งหลับตาปีนั่งหลับปีนี้ตาปีนี้ไม่ใช่ฌานคือคำว่าฌานในสิ่งนั้นต้องการเป็นอารมณ์ทุกจิตมันทรงตัวอยู่
นี่คำว่าอนุสติทั้งหกอุปสมานุสติก็เป็นอนุสติเหมือนกันทั้งเจ็ดอนุสติทั้งเจ็ดอย่างคือหนึ่งพุทธานุสติสองธรรมานุสติอนุสติจะแปลไม่ออกหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้าเคารพพระพุทธเจ้าสองเคารพพระธรรมสามเคารพพระอริยสงฆ์ก็นึกถึงท่านสามเคารพในศีลไม่ยอมละเมิดนึกถึงศีลสี่นึกถึงภายการบริจาคตั้งใจจะให้ทานแต่การให้ทานนี้ต้องระมัดระวังอย่าให้ทรงเดชถ้าเรามีน้อยก็ไม่ควรจะให้ถ้าให้เดือดร้อนไม่ควรให้แล้วไม่เดือดร้อนภายหลังไม่ควรให้ตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าไม่ใช่มีเท่าไรก็ให้เป็นหมดอันนี้ไม่ถูกต้องเราเดือดร้อนใช้ไม่ได้แล้วก็เทวตานุสตินึกถึงความดีพวกเทวดาได้ใจอายบาปเกรงกลัวผลของบาปนี่ก็อนุสติที่การนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็เป็นอนุสติคืออุปสมานุสติคำว่าอนุสติทั้งหมดนี้ไม่ต้องหลับตาภาวนาถ้าทำเป็นถ้าถามว่าจะต้องการทำสมาธิด้วยเหนื่อยไม่ต้องตอบว่าได้ถ้าว่าจะทำสมาธิจะใช้บทภาวนาบทไหนก็ต้องตอบว่าตามใจอะไรก็ได้ทำเพื่อจิตเป็นสุขให้อารมณ์ทรงตัวแต่เนื้อแท้จริงๆเขาอนุสตินี้เขาไม่ต้องหลับตาภาวนาให้จิตมันนึกทรงตัวเสมอว่าเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อยู่มีความเคารพในศีลห้าคือเราไม่ยอมละเมิดศีลห้าแค่นี้ให้มันโสดาบันตอนที่เลยไปหน่อยคือจาคานุสติการนึกถึงทางการบริจาคต้องการให้ทานต้องการสงเคราะห์อันนี้เป็นการตัดโลภะต่อโลกเพื่อพระอรหันต์เลยไม่ใช่เรื่องเล็กที่ใหญ่มากและก็เทวตานุสติเทวตานุสตินี่บางทีพวกเราจะครบเลยนิดนิดต้องการท่านย่ามาเมื่อไรท่านแม่มาเมื่อไรทำนั่นทำนี่เลยไม่หมดแต่คำว่าเลยไม่ใช่เลยเป็นความเคารพในท่านก็ดีแต่ว่าควรจะรู้ความดีของท่านในฐานะที่ได้เคยเป็นเทวดาและเป็นพระอริยเจ้าว่าท่านไปเพราะอะไรที่ท่านเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพระอริยเจ้าได้เพราะหิริโอตปะเป็นล่วงเอาตรงนี้มาใช้หิริความละอายต่อความชั่วซึ่งชื่อว่าความชั่วนี่เราจะไม่ทำทั้งต่อหน้าคนและรับหลังคนมีความอายความชั่วโอตปะเกรงกลัวถึงความชั่วใจผลเป็นทุกข์นี่ก็ไม่ใช่นะไฟที่เราจะปะเทวตานุสตินี้เป็นปัจจัยไม่ผ่านโดยจากคานุสติก็ดีเทวตานุสติก็ดีถ้าใช้เป็นเนี่ยเป็นปัจจัยที่ไม่ผ่านคนถ้าเคยความชั่วเกรงกลัวความชั่วมันก็ค่อยๆเริ่มมีเพียงน้อยไอ้ใหม่ๆก็เผลอได้ในที่สุดเราก็จิตบริสุทธิ์ถึงที่ภายกันแน่แค่ต่อมาอุปสมานุสติของฐานจิตใจต้องการไม่ได้ผ่านเป็นอารมณ์นี่เป็นตัวถึงไม่ไปไหนถ้าตายเมื่อไรจิตจะมุ่งพระนิพพานถ้าบังเอิญบุญวาสนาบารมีที่สร้างไว้มีกำลังไม่เข้มข้นพอยังไปพระนิพพานไม่ได้ให้กำลังอ่อนมากต้องไปพักที่เทวดากำลังอย่างกลางก็เท่าที่ผมแล้วไม่ถอยหลังกลับมาเพราะมีอุปสมานุสติคือพระนิพพานในเราอยู่แล้วจิตมันมุ่งตรงจะพระนิพพานเลยแต่ได้ว่าคณะบรรดาท่านผู้บริษัทตามที่ท่านแม่หรือท่านย่าท่านปู่แล้วก็ตามท่านทั้งหมดท่านตัดสินใจปฏิภาณเพราะว่าท่านมั่นใจว่าทุกคนก่อนจะตายจะต้องถึงอรหันต์แน่คำว่าอรหันต์ก็ละว่าแต่จะไปนึกแต่ว่านุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงเดินไปเดินมาจะเอ็นเป็นอรหันต์นี่เป็นไม่ได้หรอกจะต้องเป็นกันวันตายถ้าวันไหนจะตายนะเป็นกันวันนั้นแต่ก่อนที่จะเป็นก็ต้องซ้อนกำลังใจในอนุสติที่จะประทานไว้ที่พวกเราได้กำลังอยู่แล้วมันทรงตัวอยู่แล้ว
สอนกำลังใจว่าเราเคารพพระพุทธเจ้ามาทำพระอริยสงฆ์ศีลห้าอย่างถูกต้องจาคานุสติทำให้ถูกเป็นปกติจะทำลายโลภะความโลภเทวตานุสติอายความชั่วเกรงกลัวถึงความชั่วอันนี้ความชั่วเนี่ยจะเข้าไกลไปจากใจเพียงน้อยๆและการต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่เป็นตัวดูเมื่อเป็นอย่างนี้เป็นปกติแล้วก็จงทำลายอวิชชาด้วยความคิดตามความเป็นจริงว่ากายเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ไม่ต้องการมันอีกร่างกายเป็นศัตรูสำหรับเราคือจะไปฆ่ามันนะปล่อยมันมีแล้วก็แล้วไปมันหิวเพราะร่างกายทุกข์เพราะร่างกายหนาวเพราะร่างกายแก่เพราะร่างกายเจ็บไข้ไม่สบายเพราะร่างกายมีการทักทายแก่ของรักของชอบใจสะเทือนใจเพราะร่างกายทุกขเวทนามีหนักเพราะร่างกายมันเลวอย่างนี้ถ้าหากว่าร่างกายนี้พังอะไรเราก็การนิพพานจุดเดียวเวลาที่ฟันที่มันจะตายมันจะมีความรู้สึกเหมือนเวลานั้นทุกขเวทนาจะมากก่อนหน้านั้นมันก็มีทุกขเวทนาอารมณ์เบื่อไม่ได้เกิดเพราะร่างกายมันไม่ดีแบบนี้แล้วไม่ต้องการมันอีกอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเพียงแค่อีกใจเดียวอารมณ์ตัดคือความเพลิดเพลินเนี่ยมาทันทีเมื่อความเพลิดเพลินเข้ามาถึงเพียงมีจุดเดียวอะไรคือว่าไม่ต้องการใจเกิดประเภทนี้ต่อไปร่างกายอย่างนี้เราไม่ต้องการแค่นี้ถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นก็ตายทันทีตายตอนนี้เขาไม่ได้ตายเขาไม่ตายก็เป็นตายกันในเมื่อถึงนิพพานแล้วก็ต้องเลิกกันถ้าเลยนิพพานก็ต้องไปอเวจีตอนนี้ไปก็บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านนะที่ว่าไว้นี่อย่าทิ้งนะเพราะความดีของเราทรงตัวอยู่แล้วเวลานี้เราก็จะลองสำคัญหนักจริงๆอย่างเดียวคือสิ่งนี้ต้องเข้าทางเองท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิบัติตามปฏิญาณไทยสำหรับท่านที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อนขอให้ใช้ภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกตามพระพุทธแล้วใจออกนึกตามพุทโธสำหรับญาติโยมที่เคยปฏิบัติไปจากที่อื่นถ้าภาวนาและพิจารณาอย่างไหนเข้าโธเสร็จแล้วไม่ต้องเปลี่ยนใช้ตามเดิมเพราะว่าถ้าเปลี่ยนจะเป็นการขึ้นต้นใหม่ในสุขภาพหรือว่าการเจริญหันหน้าพระพุทธรูปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานต่อที่ไปตั้งใจนมัสการพระรัตนตรัยก่อนโยสุภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆสามยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆังเมหิเสการิหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูติยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตอัมปิปัจฉิมาชนะทานุกัมปมานะสายิเมสการีทุกตะปนาการภูเตปริคันหาตุธัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาทังภะคะวันตังอภิวาเทมิวะคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิตอนนี้ไปคุณอาญาติโยมหลายตั้งใจสมาทานที่8นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอินาทานาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอินาทานาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพระมจริยาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพระมจริยาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิการโภชนาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิการโภชนาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัจนามาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดะนะวิภูสนฐานาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัจนามาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดะนะวิภูสนฐานาระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปุจจาสิยนะมหาสยนาวีระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปุ
อิมานิอัฏฐสิกขาวัฏฐานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยตอนนี้ไปเขาญาติโยมทั้งหมดว่านะโมสามจบพร้อมกันเพื่อสมาทานกรรมฐานอิมาหังภควาอัตตะภาวังคุมหากังปริจัตถามิถ้าได้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอรัตนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบสืบกันมามีหลวงพ่อปานวัดบานครูเป็นที่สุดขอได้โปรดยกจิตข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะกรรมฐานทั้ง40ทัศน์พระปีติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9ขอพระกรรมฐานทั้ง40ทัศน์พระปีติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9จงมาบังเกิดปรากฏในกายทวารในวจีทวารในมโนทวารของข้าพระพุทธเจ้าและการบัดนี้เถิดขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะเมตจิตสามารถกำหนดจิตรู้ภาวะการต่างๆทั้งเหตุผลอดีตอนาคตและปัจจุบันได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้เมื่อรู้แล้วเขาเห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใสและพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกประการเหตุใจที่จะพึงมาเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้